ที่สุดไม่สามารถพบอุตส่าห์กำจัดพระเอกนางเอกจนสิ้นซากแต่สวรรค์เด็กเมื่อวันซืนกลับช่วยโอกาสต้นข้าไม่ระวังหาข้าจนตายแล้วยังโยนข้าเข้ามาในนิยายนำเน่าอีกและยังอายฉันดีให้ข้ามาเป็นลูกสาวของตัวร้ายชั้นปลายแถวอย่าเข้ามานะพวกเจ้าอย่าเข้ามาในฐานะตัวร้ายสุดแกร่งที่ป่วยทางจิตในนิยายเรื่องนี้ฉินจิ้วโจ้ทำลายล้างฟ้าดินโหดเหี้ยมไร้ป่าหนีจนกระทั่งได้พบนางอีกก็กลับกลายเป็นพวกข้างรักขั้นสุดจิ้วโจ้เพื่อนนางเอกไม่เพียงแต่ยอมสละราชบัลลังก์ยังมอบเงินทองมอบเส้นสายให้สุดท้ายกลับถูกนางเอกหักหลังจนตายผู้ตัวเอกเหยียบย่ำผลงานและสุขของเขาขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจกุมอำนาจทั่วราชสำนักส่วนเขาเหลือเพียงกระดูกแห้งๆในป่าช้ารอให้เขาไปเก็บเป็นตัวร้ายโรคจิตอยู่ดีๆกับต้องมาตายอย่างน่าสมเพชเพื่อผู้หญิงแซ่ๆชีขลาดจนไม่เหมือนลูกค้าเลยสักนิดในเมื่อเข้ามาแล้วข้าก็จะเปลี่ยนชะตาของเจ้าพาเจ้ารวบรวมแผ่นดินทำลายหลังโลกไปนี้เจ้าโกนแป้งน้อยบ้านไหนลงมาจวนโองเป็นสถานที่สำคัญไม่ใช่ที่ที่เจ้าจะเข้ามาได้ที่ข้ามาก็คือจวนฉินองตัวนิดเดียวแต่อารมณ์ไม่เว้าเลยนะอยากจะบุกจวนอ๋องก็ผ่านด่านข้าผู้นี้ไปให้ได้ก่อนปล่อยข้านะบันทิดข้าได้อย่าไม่ได้รอให้ข้ารวบรวมแผ่นดินได้เมื่อไหร่จะฆ่าพวกเจ้าให้หมดเลยฆ่าให้หมดมีเรื่องอันใดถวายพระพรท่านโองถวายพระพรท่านโองท่านหนองตัวร้ายชั้นปลายแถวผู้แท้ๆของร่างดื่มเสด็จพ่อชินจิ้วโจ้ดื่มเหล้าเมาไม้ทุกวันฮ่องเต้องค์ก่อนมักส่งคนไปจับเขาที่โรงเตรียมยูนไปให้สุนัขกินชินจิ้วโจ้เจ้าคนชั่วช้าท่านแม่ของข้ารอเจ้าจนตัวตายถุยชายชั่วขอแช่งให้เจ้าไร้ทายาทสืบสกุลท่านแม่ของข้าชื่อวันนี้6 ปีก่อนเจ้าถูกคนวางยาปลุกกำเนิดเป็นท่านแม่ของข้าไอ้สารเลวปล่อยข้านะปล่อยข้าลำบากฝ่าบาทแล้วจงเป็นห่วงว่าท่านอ๋องจะกลายเป็นคนไร้ญาติขาดมิตรไม่นึกว่าท่านอ๋องจะมีลูกแล้วบ่าวจะรีบกลับไปทูลรายงานฝ่าบาทมองข้าทำไมข้าหิวแล้วไปเตรียมของกินมาสิเรื่องเร่งด่วนตอนนี้คือต้องทำให้คนสนิทของหัวหน้าตัวร้ายพวกนี้แปรพักตัวให้ได้จากนั้นก็รวบรวมแผ่นดินช้าหน่อยชิวแต่นี่โทษแบบมาจากท่านอ๋องชัดๆเหมือนตอนทรงพระเยาว์ไม่มีผิดท่านอ๋องคงไม่ได้ให้กำเนิดตัวเองออกมาหรอกนะอิ่มแล้วท่านโอ๋พูดมาใครส่งเจ้ามาหน้าตาของเด็กคนนี้
ยาปลุกกำลังเพื่อช่วยไปซีชิงเพื่อชื่อเสียงอันบริสุทธิ์ของนางอิงจึงไม่ยอมหาหมอให้เจ้าบังคับให้ท่านแม่ของข้าเป็นยาถอนพิษให้เจ้าคุณหนูเวิร์นคุณหนูเวิร์นตั้งคนทัพทำไมนางไม่บอกข้าน างตั้งใจจะเลี้ยงดูข้าด้วยตัวเองแต่เมื่อครึ่งปีก่อนนางตกหน้าผาตายอย่างน่าอนาถข้าจึงมาพึ่งพิงเจ้าพ่อคนนี้ฉินจิ๋วจูจะยอมรับก็ต้องรับไม่ยอมรับก็ต้องรับตรวจเลือดพิสูจน์ญาติให้พวกเจ้ารู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นพ่อหยดเลือดพิสูจน์บุตรให้พวกเจ้าดูว่าใครคือพ่อโอ๊ยเจ็บจังคารวะท่านหญิงน้อยเห็นฉันแล้วใช่หรือไม่หลักฐานมาตัวแน่นหนาพ่อของเจ้ากลับมาแล้วเจ้าพูดว่าอะไรนะข้าก็คือพ่อของเจ้านะสิแย่แล้วปากเสียจริงๆดูเหมือนยังไม่ถูกต้องช่างเถอะไม่ว่าใครจะเป็นพ่อก็แค่ไปซีชิงไม่ใช่หรือไรจำเป็นต้องดื่มเหล้าประชดชีวิตด้วยหรือเพียงแค่เจ้าเชื่อฟังคำพูดของข้าสังหารพระเอกและราชทายาทรวบรวมใต้ล้าเป็นหนึ่งไม่ใช่แค่ไปซีชิงข้าจะหาสัก8-9 คนให้เจ้าซีชิงสีแดงส้มเหลืองเขียวก็ไม่ใช่ปัญหารอให้เจ้าเบื่อแล้วข้าจะช่วยเจ้าทำลายล้างโลกเด็กคนนี้พูดเรื่องอะไรกันแน่นางรู้ได้อย่างไรว่าข้าคิดจะตายแล้วพระเอกคืออะไรแล้วยังจะสังหารราชทายาทรวบรวมใต้หลาทำลายล้างโลกช่างเป็นกบฏต่อแผ่นดินเช่นนี้ถ้านางออกไปให้อ่านกฎหมายต้าจูจนขึ้นใจให้นางได้รู้สิ่งใดควรพูดสิ่งใดไม่ควรพูดชินจิวโจดีๆไม่ชอบให้ลงโทษเมื่อครู่ข้าเพิ่งปล่อยเจ้าไปครั้งหนึ่งตอนนี้จะปล่อยเจ้าไปอีกครั้งแต่เจ้าจงจำไว้ข้าคือตัวร้ายไม่ใช่คนดูแลมาชินจิวโจเจ้าคิดจะทำอะไรท่านอ๋องดูเหมือนจะกำลังคลั่งในรูปแบบใหม่นะรายงานแย่ละพ่อยะค่ะท่านอ๋องผู้หญินหยงอันโหเชิญท่านอ๋องไปที่หอเซียนเว่ยพระยะค่ะฟังคนที่มาบอกกล่าวผู้หญินร้องไห้เสียใจมากหอเซียนเว่ยในนิยายต้นฉบับไต้ซีชิงดูหมิ่นขุนนางใหญ่ในราชสำนักที่หอเซียนเว่ยแล้วให้ฉินจิวโจรับคอแทนเป็นเหตุให้ฮ่องเต้ผิดหวังในตัวฉินจิวโจอย่างสิ้นเชิงนี่คือหนึ่งในเส้นเลือดสำคัญที่ทำให้ฉินจิวโจล้มสลายต้องเป็นเพราะเซี่ยวจิงหลังแกชิงอีกแล้วแน่ๆไปหอเซียนเว่ยไม่ได้นะนางจะทำเจ้าตายล่ะห้ามไปหอเซียนเว่ยนางจะฆ่าเจ้าพูดว่าอะไรนะข้าอธิบายให้เจ้าฟังมากไม่ได้เจ้าอยากได้ตัวนางหรือไม่ข้าช่วยเจ้าได้เท่าที่ข้ารู้เป็นซีชิงมีน้องชายคนหนึ่งแม้จะซีผิวแต่นางก็รักเขามากสาเหตุส่วนใหญ่ที่พระเอกเซียวจิงทะเลาะกับนางก็คือการตามเช็ดล้างให้น้องชายคนนี้แล้วอย่างไรโตจับตัวน้องชายนางมาให้นางเอาลูกชายมาแลกหากนางไม่แลกความสัมพันธ์กับบ้านเดิมก็จะแตกหักหากนางแลกความสัมพันธ์ของสามีภรรยาก็จะแตกหักนางก็จะไม่มีทางเลือกนอกจากต้องพึ่งพาเจ้าวิธีการชั่วช้าเร็วทำเช่นนี้ต่อให้เป็นช่วงปีที่ท่านอ๋องเป็นนักฆ่าก็ไม่เคยทำมาก่อนท่านหญิงน้อยช่างชำนาญเสียจริงนั่นน่ะสิสมแล้วที่เป็นสายเลือดแท้ๆของท่านอ๋องซึ่งเก่งกว่าอาจารย์เสียอีกใครสอนเจ้าเรื่องแค่นี้ต้องให้สอนด้วยหรือใครจะสอนข้าได้พวกหลานนี้จะมีใครโหดเหี้ยมอำมหิตได้เท่าข้าเจ้าเพิ่งจะ6 ขวบจิตใจกลับอำมหิตถึงเพียงนี้อย่าตีข้าช่วยด้วยเจ้าคิดว่าตรงไหนไม่เหมาะสมก็คุยกันได้นี่ไม่อย่างนั้นก็จับลูกช
โหฆ่าสามีชิงภรรยาก็ได้แล้วถือโอกาสกำจัดองค์รัชทายาส่วนแผ่นดินเป็นหนึ่งโอ้ยอย่าตีแล้วท่านหญิงน้อย เมื่อก่อนข้าคิดว่าท่านอ๋องย่ำโหดร้ายปราณีอามันหีบไร้หัวใจ แต่คาดไม่ถึงว่าเมื่อเทียบกับท่านหญิงน้อยแล้วพระองค์ยังพอมีคุณธรรมอยู่บ้างตอนนี้บอกข้ามาว่าเจ้ายังอยากกำจัดองค์รัชทายาส่วนแผ่นดินอีกหรือไม่เจ้ายังอยากจะกำจัดรัชทายาทแล้วรวบรวมแผ่นดินอีกหรือไม่อย่าไม่อยากไม่กล้าอย่าตีนะอย่าตีเลยท่านหญิงน้อยยอมรับผิดแล้วท่านองค์โปรดหยุดมือเถอะพะยะค่ะโอ้ยใบหน้าน้อยๆนี่ถูกตีจนแดงไปหมดแล้วท่านจะโหดร้ายเพียงใดก็ทารุณเด็กไม่ได้นะพะยะค่ะที่หน้าแดงนั้นเพราะวิ่งต่างหากข้าได้แตะต้องนางแม้แต่ปลายนิ้วหรือมีราชองค์การจากฝาบาททินอ่องรับราชองค์การมีราชองค์การจากฝาบาทพรุ่งนี้เชิญฉินองค์พาท่านหญิงน้อยเข้าวังเพื่อเข้าเฝ้าไม่ต้องหลุกกวนเสด็จพ่อเย่เย่ล้วนคิดถึงเสด็จปู่มากเลยเพคะดูท่าแล้วคนของเบื้องหน้าพระพัตโต้เมื่อครู่คงจะนำเรื่องของข้าไปทูลบอกคงเต้เท่านั้นแล้วคงเต้เท่านั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนี่ยังไม่ทันเจอหน้าก็ยอมรับข้าแล้วนี่คงจะคือท่านหญิงน้อยสินะพะยะค่ะหน้าตาช่างเหมือนท่านหนองเสียจริงฟาบาททรงทราบว่าท่านกลับสู่ตระกูลเดิมก็ทรงยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยพะยะค่ะพรุ่งนี้ล้วนก็จะได้เข้าเฝ้าเสด็จปู่แล้วท่านอ๋องคุณจากจวนโหบอกก่อนไปว่าให้ท่านรีบขอเดินทางผู้หญินโหรอจนร้อนใจแล้วพะยะค่ะเจ้าคนไม่มีหัวคิดนี่ร้อนขนาดนั้นแล้วจะยังรออะไรอีกไปกันเถอะคิดจะใช้ลูกไม้ต่ำช้าอะไรคิดข้ากำลังช่วยเจ้าอยู่ต่างหากวันนี้มีข้าอยู่เจ้าอย่าหวังว่าจะก้าวออกจากประตูจวนได้แม้แต่ครึ่งก้าวท่านอ๋องไม่ไปพบไปสีเชียงแล้วท่านอ๋องเป็นท่านลูกสาวพวกเรารอดแล้วท่านอ๋องข้าน้อยจะส่งคนไปแจ้งฮูหยินยงอันโหเดี๋ยวนี้พะยะค่ะนำเครื่องประดับศีรษะยกขาวในครั้งมอบให้ชิงเพื่อเป็นการขอขมาพะยะค่ะที่จะขังข้าไว้ก็เท่ากับหาเรื่องอัปยศใส่ตัวท่านหญิงน้อยท่านแอบออกมาได้ยังไงท่านอ๋องมีรับสั่งชัดเจนข้าจะมาดูแน่สตรีที่ทำให้ท่านพ่อลุงหลงจนหัวปักหัวปั๊มไม่ได้หรือท่านหญิงโปรดระวังคำพูดนั่นคือผู้ยินยงอันโหหากเรื่องนี้แพ่งถอยออกไปฉินจิ้วโจ้มอบเครื่องประดับให้สตรีมีสามีเป็นการกระทำของสุภาพชนอย่างนั้นหรือท่านอ๋องน้ำตาบอดไปแล้วฟังนะข้าทะลุรู้โป่งแล้วเจ้าเองก็ทนเจ้าคุณคลั่งรักจนหน้ามืดตามัวนั่นไม่ไหวเหมือนกันเจ้าไม่พอใจเสี่ยวฉินน้อยนั่นมากใช่หรือไม่ข้าน้อยไม่ลูกผู้ชายยังเอาแต่พูดคำว่าไม่ติดปากในฐานะคนสนิทของตัวร้ายพวกเจ้าจะนั่งรอความตายได้อย่างไรมองดูนายท่านกำลังเดินสู่หนทางที่ผิดก็ควรจะร่วมมือกับข้าใช้กำลังแย่งชิงฮ่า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 ท่านหญิงน้อยหล่อเล่ออยู่ข้างนอกหลายปีเกรงว่าคงจะหิวจนสมองกระทบกระเทือนฟังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเจ้าเพียงแค่ร่วมมือกับข้าตามข้าไปจัดการนางดอกบัวขาวนั่นแล้วใส่คิดได้เองของเราไปชินจิ้วโจเจ้าทำเช่นนี้ไม่กลัวขุนนางขุนบูถวายติกาหรือท
ถวายยิ่งกล้าอีกอยากตีนะพวกเรากำลังกินกันอยู่ดีๆสิอ๋อถึงกับไม่คนทั้งหมดช่างเผด็จการเกินไปแล้วทำการเช่นนี้ เสียที่ที่เป็นถึงเชื้อพระวงศ์จริง เกิดอะไรขึ้น คงจะเป็นพวกพ่อค้าเศรษฐีตอนถูกไล่ได้กล่าวว่าจะหยาบคายบ่าวได้ใช้ชื่อของฉินอ๋องให้ทหารองครักษ์สั่งสอนพวกเขาไปแล้ว ที่แท้ก็เป็นแค่พวกไพร่ชั้นต่ำมีหน้าเล่าเสียงถึงได้น่ารำคาญและไร้สกุลเช่นนี้จากลงไปผู้ใดที่ไม่ยอมจากไปจะสอนให้หนักคนที่ไม่ยอมไปจัดการให้หนักเท่ค่ะนี่สินะปาจีชิงที่ทำให้ฉินจิวโจหลงไหลจนหัวปักหัวปั้งนางเอกที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในเรื่อง เสี่ยวหูหญิง แล้วฉินจิวโจล่ะคงจะไปซื้อเครื่องประดับให้ท่านที่หอเจินเป่าอีกแล้วกะมังในเมื่อจะไปซื้อเครื่องประดับทำไมไม่ออกไปให้เร็วกว่านี้กล้าดียังไงให้ค่าเหล่าเขาตั้ง1Kเจ้าไปบอกเขาวันนี้ต่อให้ขุนของจากหอเจินเป่ามาจนหมดก็งอข้าไม่ได้ให้เขาพิจารณาเอาเองนั่นสิเพคะปล่อยให้หูหญิงของเรารอนานขนาดนี้ทำให้หูหญิงของเราโกรธจริงๆถึงตอนนั้นต่อให้ฉินอ๋องถือเครื่องประดับล้ำค่ามาอ้อนวอนก็ไม่ทัน โหหญิง นี่มันอะไรกันส่งเครื่องประดับชุดนั้นมันเปลืองเงินเกินไปของสิ่งนี้สิถึงจะคู่ควรกับนาง หินก้อนนี้เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่มั่นคงไม่บวนเปท่านอ๋องบอกว่ามีเพียงของสิ่งนี้เท่านั้นที่คู่ควรกับคุณธรรมอันสูงส่งของฟูหยินเชิญท่านหญิงรับไว้ด้วยแล้วฉินจิ๋วโจล่ะท่านอ๋องมีธุระไม่มีเวลามาสนใจท่าน ต้องขอบคุณท่านหญิงน้อย ที่ท่านหนองปฏิเสธไปซีชิงเป็นครั้งแรกควรค่าแก่การจารึกในประวัติศาสตร์สร้างเถอะสงสัยข้าคงน่ารำคาญเกินไปเจ้ากลับไปบอกเขาว่าต่อไปข้าจะไม่มารบกวนเขาอีกข้าน้อยจะหลังความเป็นเนียนท่านอ๋องขอตัวฉินจิ๋วโจช่างกล้านะผู้หญิงอย่างโกรธไปเลยเพคะแจ้งเป็นเมื่อเฉยที่นะเพคะเป็นถึงท่านอ๋องแต่กลับไร้ยางอายชิงดีหากไม่ใช่เพราะต้องการยุทางหูข้าจะไปใกล้ชิดฉินจิ๋วโจทำไมไม่คิดเลยว่าเขาจะคิดเพื่อฝันไปไกลถึงเพียงนี้ช่างเถอะเรากลับจวนกันพี่คะๆโหหยินผู้หญิงนี่คือใบแจ้งหนี้ของวันนี้ขอรับลงบัญชีจวนฉินอ๋องไว้โคหยินแต่ทางจวนฉินโอ้เพิ่งมีคำสั่งมาว่านอกจากค่าใช้จ่ายของนายท่านที่เหลือให้ชำระเป็นเงินสดทั้งหมดขอรับอะไรนะวันนี้ถ้าเก็บเงินไม่ได้ข้าน้อยก็ลำบากขอรับโคหยินได้โปรดเข้าใจด้วยนะขอรับอะไรนะ2,500 ตำลึงนอกจากค่าอาหาร500 ตำลึงที่เหลือก็เป็นค่าปิดร้านทั้งหมดเลยขอรับที่เหลือก็เป็นค่าจัดการสถานที่ฉินจิ๋วโจคิดจะใช้เงินเล็กน้อยพวกนี้มาบีบให้ข้ายอมงั้นหรือผู้หญิงขอบคุณฮูหยิงฉินจิ๋วโจหากว่าหน้าเจ้าไม่คืนให้ข้าเป็นเท่าตัวข้าจะไม่สนใจเจ้าอีกเป็นอันขาดเรื่องของขอเซียนเว่ยจัดการเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็แค่รอเข้าเฝ้าฮ่องเต้ในวันพรุ่งนี้แล้วค่อยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาอย่ามัวแต่นอน
ตื่นได้แล้วตื่นเร็วเจ้าเล่าให้ข้าฟังสิว่าตาแก่นั้นเป็นคนยังไง เข้าด้วยง่ายไหม ตาแก่ไหน ก็พ่อแท้ๆของเจ้าไง วันนี้เป็นเพียงพิธีการเท่านั้นเขาไม่มีอารมณ์จะมาสนใจเจ้ามากนะ ดูถ้าความสัมพันธ์ของเจ้ากับพ่อแท้ๆจะไม่ค่อยดีสินะเขาไม่ไว้หน้าเจ้าเลยสักนิด ข้ากลับหวังว่าเขาไม่ใช่พ่อแท้ๆเสียอีก ต้องเป็นความผิดของเขาแน่ แต่เจ้าจำไว้ข้าไม่เหมือนพวกเขา ไม่ว่าเจ้าทำอะไรข้าจะเข้าข้างเจ้าเสมอมีลูกชายตัวร้ายอย่างเจ้าตามใจก็ยังไม่ทันจะรังเกียจได้อย่างไรเขาช่างไม่รู้น้ำใจคนเสียเลยเจ้าว่าใครเป็นลูกชายนะเจ้าว่าใครเป็นลูกกันท่านฉินอ๋องฝ่าบาทเพิ่งเสด็จออกราชการกำลังรอท่านอยู่ที่ตำหนักเฉียนหยวนฉินอ๋องผู้โหดเหี้ยมอำมหิตผู้นี้กับมีลูกสาวที่ไร้เดียงสาน่ารักถึงเพียงนี้เด็กผู้หญิงที่น่ารักสดใสเช่นนี้ฉินอ๋องกลับใจร้ายลงมือทุบตีได้ลงคอช่างไร้มนุษยธรรมสิ้นดียังไม่ทันได้แตะต้องนางก็กัดขาไป1 คำแล้วขนาดสุนัขขยำกัดไม่เก่งเท่านี้ฉันรู้ความเสียจริงข้าเจ้าซ้ำเกินไปข้าขี้เกียจโดวันนี้เสด็จพ่อให้ลูกสาวข้ามาเป็นไม้ประดับองค์รัชทายาททรงทราบว่าท่านมีทายาทก็ทรงยินดียิ่งหนักพอดีกับที่องค์หญิงโซคังเพิ่งอ่านคัมภีร์ภาค11จบจะอยากทูลขอคำชี้แนะจากฝ่าบาทองค์รัชทายาทจึงพานางและพระราชนาดาองค์โตมาด้วยเพื่อมาเป็นเพื่อนเล่นให้ท่านหญิงน้อยด้วยฝ่าบาทเชิญพายอะค่ะยืนก็อยู่ทำไมเข้าไปสิฉินอ๋องเสด็จลูกถวายบังคมเสด็จพ่อเจ้าลูกชั่วใช้อำนาจบาดใหญ่ดูหมิ่นขุนนางในราชสำนักข้าให้กำเนิดเจ้าตัวปัญหานี้ออกไปได้อย่างไรเสด็จพ่อทรงระงับพระโทษะด้วยพายะค่ะอยากให้ข้าระงับโทษหรือก็จงอย่าทำเรื่องน่าอับอายเช่นนี้อีกเสด็จพ่อทรงระงับพระโทษะด้วยพายะค่ะเมื่อวานเสด็จพี่คงจะกระทำไปโดยชั่ววูบหากพระองค์ทรงทราบก่อนว่าเสนาบดีชวีอยู่ที่หอเซียนเว่ยย่อมไม่ทรงบังคับขับไล่ผู้คนเป็นแน่ปล่อยให้บ่าวพลายดูหมิ่นเสนาบดีชวีหอเซียนเว่ยนี่คือไทจื่อช่างเป็นแผนการที่ดีนักดูเหมือนพูดเพื่อฉินจิวโจในระหว่างคำพูดกับเป็นการตอกย้ำความผิดของเขาถ้าท่านเสนาบดีชวีไม่ได้อยู่ที่หอเซียนเว่ยจางก็จะรังแกล่าสุดและด่าทอขุนนางได้เช่นนั้นหรือเราผิดต่อความเมตตาของสวรรค์นักถึงได้มีบุตรที่โหดเหี้ยมลายหัวใจถึงเพียงนี้เมื่อวานข้าไม่ได้ไปตามนัดหรือว่าซีชิงไปสร้างเรื่องกับท่านเสนาบดีชวีเข้าทหารจับตัวฉินอ๋องแต่เมื่อวานพวกเราไม่ได้ไปหอเซียนเว่ยนี่เพคะเมื่อวานฮูหยินยงอันหูมาหาเสด็จพ่อของหม่อมฉันให้ไปที่หอเซียนเว่ยเสด็จพ่อปฏิเสธไปเพราะต้องดูแลหม่อมฉันเมื่อวานพวกเราไม่ได้ไปหอเซียนเว่ยและก็ไม่ได้ใช้อำนาจรังแกใครด้วยเพคะเสด็จปู่เพคะเมื่อวานเกิดเรื่องอันใดขึ้นหรือเพคะไปซีชิงฉันถึงได้นัดโจด้วยตนเองทูลท่านหญิงน้อยราชสำนักยามเช้าวันนี้ท่านเสนาบดีชวียินดีกากลางทองพระโรงกล่าวโทษฉินอ๋อว่าได้ปล่อยให้บ่าวทำร้ายคุณดูหมิ่นคุณนั่งราชสำนักที่หอเซียนเว่ยและทำร้ายราษฎรพะยะค่ะเป็นข้าที่ทำเองหากไม่รับเรื่องนี้ไว้เสด็จพ่อจะต้องลงโทษซีชิงอย่างหนักเป็นแน่สถานการณ์ของนางที่จวนยงอโนโวก็จะยิ่งลำบากขึ้นทูลขอให้เสด็จพ่อทรงลงอาญาด้วยพะยะค่ะโวยวายอะไรเหลวไหลเจ้าไปทำอะไรมามีหรือที่ข้าจะไม่รู้ปีกก้าขาแข็งแล้วสินะกล้ารับผิดแทนคนอื่นเก่งกาจจริงนะกล้ารับผิดแทนผู้อื่นเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นเสด็จปู่โกรธส่งคนไปสืบสวนได้ผู้บริสุทธิ์ย่อมไม่หวั่นเกรงสิ่งใดพวกเราไม่กลัวโจโหดได้ร้ายป่านนี้เด็กคนนี้ถูกเขาตีแล้ว
ยังยืนอยู่ตรงนี้ได้อย่างปลอดภัยช่างน่าประหลาดใจนะหวังฟูไปสืบมา พายะค่ะ เรื่องที่เขารับผิดแทนผู้อื่นนั้นเลวไหลสิ้นดี เดี๋ยวหม่อมฉันจะกลับไปสั่งสอนเขาให้ดี วันนี้ทำให้เสด็จปู่ต้องทอดพระเนตรเรื่องหน้าขันแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มองข้าทำไม เจ้าคือลูกสาวของเสด็จพี่หลึง เขาไม่ใช่ นางคือลูกสาวค่ะ พูดจาไร้สาระสิ้นดี เจ้า เสด็จปู่หม่อมฉันเป็นอะไรหรือเพคะ เป็นอะไรหรือ เด็กบ้านนอกไร้มารยาทจริงๆ ถวายพระพรเสด็จปู่เพคะ ไม่ค่ะละวะผู้ใหญ่ก็แล้วไป ยังกล้าจ้องมองพระพักตร์จะอีกตนหลายปลายเลวเจ้ากำลังว่าข้าอยู่หรือ แต่เจ้าเจอเสด็จพ่อของข้าก็ไม่ได้คารวะนี่หรือว่าข้าเข้าใจลำดับอาวุโสผิดไป ต้องให้เสด็จพ่อของข้าคารวะเจ้า คารวะท่านอาสิงอ๋องที่แท้เจ้าก็ไม่ใช่ผู้ใหญ่นี่ไร้มารยาทจริงๆตนร้ายป่ายเลวเสด็จปู่ทอดพระเนตรนางสิเพคะ มานี่สิมานี่ให้เราดูเจ้าหน่อย นี่คือบัลลังก์มังกรสินะ อยากได้จัง เจ้ามองอะไรอยู่ บัลลังก์มังกรกำจัดไทจือยึดครองบัลลังก์รวบรวมใต้หลาทำลายหลังลูกปาฮ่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 า เรือนหลวนพูดจาไม่รู้จักยังคิดเช่นนี้หากถูกผู้ไม่หวังดีนำไปบิดเบือน คนทั้งจวนอ่องตรงหัวรู้จักบากันหมดหลวนอย่าได้กำเริบหลวนอย่าได้วังอาจ บัลลังก์มังกรคือสิ่งที่ปวงประชากราบไหวหากไม่ใช่องค์นสวรรค์ก็ไม่อาจนั่งได้ข้าเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกในใจจึงเกิดความสงสัยใครรู้ ช่างเป็นหากมิใช่โอรสสวรรค์ก็มิอาจนั่งได้ เสียจริงเดือดรุนอายุยังน้อยกับมีความคิดความอ่านถึงเพียงนี้ มาสิขึ้นมานั่ง เด็กคนนี้ว่าจ้าฉาฉานนัก ดูแล้วช่างฉลาดเฉลียวนะ เคยร่ำเรียนหนังสือมาบ้างหรือไม่ เด็กบ้านนอกที่เติบโตมาอย่างหยาบกร้านจะเคยร่ำเรียนหนังสือได้อย่างไร แต่หากไม่เคยร่ำเรียนหนังสือ แล้ววาจาประจุกโสโภที่กล่าวมาอย่างฉาฉานเหล่านั้น เป็นผู้ใดสอนล้างกัน ตำราสีเล่ม5คัมภีร์ข้าล้วนเคยอ่านมาแล้ว โอ้เจ้ารู้หนังสือ รู้เพคะข้าอยู่มาเป็นพันๆปีแล้วตำราเล่มไหนบ้างที่ไม่เคยอ่านข้านี่แหละหัวกะทิเด็กบ้านนอกไร้มารยาทคนหนึ่งกล้าพูดว่าตัวนี้คงแก่เรียนเชียวหรือเจ้ารู้หรือไม่ว่าโทษฐานหลอกลวงเบื้องสูงคือการประหาร ไม่รู้แล้วไม่พูดนะเป็นปัญญา โซ่คังเสียแรงที่ได้ชื่อว่าเป็นสตรีทรงปัญญา เจ้า เสด็จพี่ยังต้องถือสาเด็กเล็กด้วยเพคะล้วนๆสินะ เจ้าเพิ่งจะ6 ขวบจะอ่านตำรา4 เล่ม5 คัมภีร์เข้าใจได้อย่างไรกันที่โซ่คังของเจ้าทุ่มเทร่ำเรียนทั้งวันทั้งคืนเพิ่งจะอ่านตาเสวียจบไปเพียงคร่าวๆเด็กเล็กหากพูดปดล่ะก็จะต้องถูกตีมือละ ทั้งสองท่านไม่เคยเผชิญลมฝน6 ปีเช่นข้าฉันจึงกล่าวหาว่าข้าได้ความรู้เป็นดังกุบในกะลานี่แต่จะทำให้คุณหัวเราะเยอะ มีชีวิตอยู่มาแค่6 ปี6 ปีนั้นล้วนเป็นลมเป็นฝนเด็กคนนี้มีช่างแต่ว่าก็รู้หนังสืออ่านออกเขียนได้จริงๆดูแล้วเจ้าอายุก็ไม่น้อยแล้ว แต่กลับมู่ขี่ละนักเคยทานยาอะไรมาหรือไม่เด็กคนนี้หยาบคายโอหังยังมาดูหมิ่นเสด็จพ่อเช่นนี้ท่านต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้หม่อมชนพะยะค่ะ เหมือนมากห้องเขาองค์ก่อนก็เป็นเช่นนี้ ห้องเฮาองค์ก่อน นับตั้งแต่ของเขาองค์กรจิ้มผสมเสด็จพ่อก็ทรงคิดถึงพระนางยิ่งนักหากเด็กคนนี้ได้รับความโปรดปรานจากเสด็จพ่อเพราะเหตุนี้เสด็จปู่
หลวนชื่อนี้ก็ดีเหมือนกันพาราชทานราชสกุลให้เราจะมอบสมัญญานามให้เจ้าเฉินอ้านหวังว่าเจ้าจะมีชีวิตที่สงบสุขตลอดไป ขอบพระทัยเพคะเสด็จปู่ เชิญหนักหนาเกินไป มีเพียงตำหนักบุรพาเท่านั้นที่คู่ควรเสด็จพ่อทรงทำแล้วอย่างไร ขอบพระทัยเสด็จพ่อที่ประทานรางวัล เฉินอันสมัญญานามของนางถึงกับสูงกว่าข้านางสารเลวนี่มีสิทธิ์อะไรชินจูโจก็เป็นแค่สุนัขรับใช้ของคุณป้าชีชิงฉะนั้นลูกสาวของเขาก็ควรจะเป็นสุนัขของข้าด้วยนางสารเลวที่แม่เป็นใครก็ไม่รู้ มีสิทธิ์อะไรมาใช้ราชสกุล เสด็จพี่ เจ้าทำเช่นนี้ด้วยเหตุใด ชินจูโจทำร้ายไทจื้อ เพิ่นหวังไม่ตีเด็กเล็กหากพวกเขาปากเสียเกินไปนักก็ทำได้เพียงสั่งสอนบิดามารดาของพวกเขาเพราะอย่างไรเสียลูกไม่สั่งสอนเป็นความผิดของพ่อ โซว่าข้างนางก็แค่พูดจาตามภาษาเด็กเท่านั้น เสด็จปู่หลานรู้สำนึกผิดแล้วหลานเพียงพลั้งเผลอไปโดยไม่ตั้งใจยินดีรับโทษแต่เสด็จอาลงมือการทองฐานลงยังเกียรติเสด็จพ่อฟาบาทต้องให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ผมฉันนะเจ้าคะทูลขอเสด็จปู่โปรดประทานความเป็นธรรมแก่ตำหนักบูรพาลงโทษเสด็จอาอย่างหนักในข้อหาหมิ่นเบื้องสูงแย่แล้วเพื่อไปซีชิงฉิงจิวโจคงไม่ต่อกรกับตำหนักบูรพาแต่หากยอมรับข้อหาหมิ่นเบื้องสูงนี้วิธีการถอดถอนในวันพรุ่งนี้คงท่วงทับจนมิดตัวเขาหรือว่าเรื่องที่ต้องถูกคงเตชะลาโทษทิ้งชะตาได้กำหนดไว้แล้วว่าไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ พ่อแล้วบนทองพะโรงนี้ช่างไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเสียเลยณทองพะโรงเสียกิริยายิ่งนักหินองค์ยิ่งพยองโอหังทำร้ายร่างกายองค์ไทจือต่อหน้าทางกำนันสั่งปรับเบี้ยหวัดครึ่งปีเพื่อเป็นการลงทัน เจ้าตัวผ่านเงินบ้านี่แค่หมัดเดียวเองนะเบี้ยหวัดครึ่งปีก็หายวับไปแล้ว ไทจือ ลูกอยู่นี่พะยะค่ะ สู้คังใส่หลายองค์หญิงเฉินอันที่เราแต่งตั้งด้วยตนเองสมควรได้รับโทษอะไร ลูกอบรมลูกสาวไม่ดีพอสู้คังเสียกิริยาต่อหน้าพระพักตร์ขอเสด็จพ่อทรงลงโทษอย่างหนักพะยะค่ะ โซ่ขังพูดจาชั่วร้ายไร้ซึ่งใจเมตตาต่อพี่น้องข้าเห็นว่าเจ้ายังเยาว์วัยกูจะไปตามภาษาดินับแต่นี้เป็นต้นไปให้กักบริเวณที่ตำหนักข้างของตำหนักบุรพาถัดเราคำพีกตัญญูตาแกนยาบรรณสตรีอย่างละ100 จบหากไม่มีราชองค์การของเราข้ามก้าวออกจากตำหนักข้างแม้แต่คืนก้าวในฐานะบุตรชายสายตรงของตำหนักบูรพาเมื่อเกิดเรื่องกับไม่คิดไกลเกลี่ยให้กักบริเวณด้วยเช่นกันพัดโลกคัมภีร์ลุนอวี50 จบหลานน้อมรับราชองค์การ ไทจืออบรมสั่งสอนไม่เข้มงวดปรับเมียหวัดครึ่งปีเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง ลูกน้อมรับราชองค์การพะยะค่ะ การลงโทษของเราเจ้ามีข้อโต้แย้งหรือไม่ลูกมิกล้าพายะค่ะลูกเพียงแต่โกรธชั่ววูบจึงทำลายไทจือยินดีรับโทษทุกประการแต่หากให้ย้อนกลับไปอีกครั้งเปิ้นห่วงก็อยากจะชกอยู่ดีดียิ่งหนักยังจะชกอยู่ดีเจ้ายังคงมีนิสัยมุทะลุไม่กลัวใครเช่นเคยในเมื่อเป็นเช่นนี้เพิ่มโทษตัดเบี้ยหวัดเป็น1 ปีกลับจวนไปสำนึกผิดต่อหน้ากำแพง3 วันใส่หัวกลับไปให้พ้นหน้าเราไปคิดทบทวนให้ดีขอพระทัยเสด็จพ่อเงินทั้งปีเลยนะพูดจาหาเรื่องแบบนั้นสู้ชกองค์ไทยจือเพิ่มอีกสัก2 บาทยังจะดีกว่าคือใจปุ้นจื้อปวดเหล่ายิ่งนักข้อยังชั่วหน่อยเสด็จปู่ทรงมีเมตตาประทานของดีๆให้ข้ามากมายทีไม่อย่างนั้นถ้าเพิ่งเจ้าคนผ่านเยื่อนอย่างชิงจิวโจชีวิตครึ่งหลังของข้าคงได้กินแกลบกินลำก็แค่นี้ก็ขาฝาบาทนี่แหละดีที่สุดแล้วจริงๆวันนี้ข้ากับเสด็จปู่พูดคุยกันถูกคอมากต่อไปจะออกมานอกวังมาเล่นเป็นเพื่อนข้าบ่อยๆนะพอตัวเล็กลุงก็เหงาเป็นธรรมดาอยากมีคนคุยด้วยได้มีลูกแล้วก็แก้อันนี้ใส่เซเพของเจ้าซะบ้างดูขอบตาคำของเจ้าสิเมื่อคืนมันเป็นโจรมาหรือไงเจ้ามันเจ้าชู้โหดร้ายอย่ามาสอนให้หลุนเสียคุณนะเชื่อฟังอย่าเถียงไว้หน้ากันบ้างโจปฏิบัติต่อเด็กคนนี้ไม่เหมือนใครจริงๆไปกันเถอะหล่นหลวนการลงโทษนี้
ข้าดีทีเหลวสิ้นดีเสด็จพ่อลำเอียงเข้าข้างชิงจิวโจอีกจนได้เสด็จพ่ออย่าเพิ่งน้อมใจไปขอเพียงมีท่านป้าซีชิงอยู่ทั้งจ้วนชินอ๋อก็เป็นสุนัขรับใช้ของท่านใช่แล้วจะไปถือสาสุนัขของตัวเองทำไมกันฝ่าบาทบ่าวสืบมาเน่ชัดแล้วพ่ายะค่ะเมื่อวานท่านฉินองค์ไม่ได้ปรากฏตัวที่ของเซียนเหวยอีกทั้งคนที่ก่อเรื่องล้วนเป็นบ่าวรับใช้ของจวนหยงอันโหลบางอาจสิ่งดีกล้าแอบอ้างชื่อท่านอ๋องทำลายผู้คนช่างกล้านะข้อกล่าวหาของโจล้วนเป็นเพราะไปซีชิงหรือว่าทั้งหมดเป็นโจที่รับผิดแทนนางท่านกองเมื่อครูมีราชองค์การจากเบื้องหน้าพระพักตอกว่าผู้หญิงยงอันหวงปล่อยปลาให้บ่าวทำร้ายคุณทำร้ายราษฎรดูหมิ่นเสนาบดีทั้งยังใส่ร้ายท่านหนองผู้หญิงยงอันโหถูกถอดถอนบรรดาศักดิ์แล้วพะยะค่ะอะไรล่ะเบื้องหน้าพระพักตรวจใหญ่ลงโทษหนักถึงเพียงนี้เหตุใดฝ่าบาทถึงทรงลงอาญาหนักถึงเพียงนี้นางปล่อยให้บ่าวทำร้ายคุณการดูหมิ่นเสนาบดีก็เป็นโทษหนักแล้วยังจะโยนความผิดทั้งหมดมาให้ท่านอ๋องอีกฝ่าบาทจะไม่ทรงกริ้วได้อย่างไรสมแล้วที่เป็นถึงฮงเต้จัดการได้รวดเร็วยิ่งนักให้คนของข้าต้องมารับโทษแทนแค่โทษถอนราชทินางถือว่าปราณีมากแล้วเมื่อวานท่านอ๋องผิดนัดทำให้ฮูหญิงของเราต้องอัปยศวันนี้ยังจะก่อเรื่องไปถึงเบื้องพระพักอีกช่างร้ายอย่างอายเกินบ่าวชั่วนี่มาถึงก็กล่าวหาผู้อื่นเสียแล้วบ้างอาจเห็นอยู่ว่าเป็นพวกเจ้าแอบอ้างชื่อจวนฉิงออกรังแกผู้อื่นที่ไร้อย่างอายนะเป็นใครกันแน่จุยเฟิงชิงอยู่ที่ใดผู้หญิงฟังราชโองการจูบก็กระอักเลือดท่านยังจะไปทำให้นางสะเทือนใจอีกหรือว่าอะไรนะชิงกระอักเลือดหรือผู้หญิงเป็นคนทะนงในแสกที่สี่ไม่เคยต้องมาทนรับความอัปยศเช่นนี้หากท่านองค์ไม่ประสงค์จะข้องเกี่ยวกับผู้หญิงอีกก็บอกมาตรงๆเถิดเหตุใดต้องก่อเรื่องไปถึงเรื่องพระพักทำให้ผู้หญิงของข้าต้องมารับเคราะห์ด้วยใช่ผิดข้าเปล่ายังไงเรื่องนี้ก็เกิดจากท่านหากท่านไม่เข้าวังไปทูลขอให้ฝ่าบาทถอนรับสั่งวันหน้าก็อย่าได้มาข้องเกี่ยวกับผู้หญิงของข้าอีกสิ่งที่ผู้หญิงของข้าเกลียดที่สุดในชีวิตก็คือคนไร้ความรับผิดชอบเช่นพวกท่านเจ้าว่าใครเป็นคนไร้ความรับผิดชอบสุนัขจากจวนฉินอ๋องมีสิทธิ์มาเห่าต่อหน้าข้างั้นหรือข้ากำลังพูดกับท่านอ๋อเกี่ยวอะไรกับเจ้าลูกสาวของเวินอี้ไม่ใช่ว่าตายแล้วหรือมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงไฮข้าคือเวินหลวนข้าทำเจ้าหลงเสน่ห์แล้วใช่หรือไม่หากท่านอ๋องจะไร้เยื่อใยถึงเพียงนี้ต่อไปผู้หญิงของพวกเราจะเป็นหรือตายก็ไม่เกี่ยวข้องได้กับท่านอีกไม่เจ้าไปบอกชิงว่าเปิดหวังจะทวงคืนความเป็นธรรมให้นางเองเจ้าไปบอกชิงว่าเปิดหวังจะทวงความยุติธรรมคืนให้นางท่านอ๋องราชองค์การตัดสินแล้วย่อมไม่มีการเปลี่ยนแปลงราชองค์การท่านเข้าวังไปเข้าเฝ้าก็ไร้ประโยชน์ทายะค่ะเจ้าคนคลั่งรักเอ๋ยได้สติเสียที่สิเจ้าไปที่นั่นบอกให้เขาใช้ของที่อดีตทองเฮาทิ้งไว้มาแลกเปลี่ยนเพื่อขัดราชองค์การแห่งข้าเจ้าค่ะใครบ้างจะไม่รู้ว่าฉินโอมีทรัพยากรมากมายที่อดีตทองเฮาทิ้งไว้ให้หากใช้ทรัพยากรมาเป็นข้อแลกเปลี่ยนมีหรือที่ฝ่าบาทจะไม่ทรงยินยอมตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าในใจของท่านโอ้สิ่งของนอกกายก็สำคัญคือว่าผู้หญิงของพวกเราสำคัญกว่านั่นเป็นของที่อดีตทองเฮาทรงประทานไว้ให้ท่านอ๋องไม่ใช่เอาไว้ให้เจ้านายเจ้าต่างเช็ดตามหลังข้าบอกเรื่องที่ต้องบอกแล้วหากท่านอ๋องไม่จัดการเรื่องนี้วันหน้าผู้หญิงของพวกเราไม่สนใจท่านก็อย่าหาว่าเปล่าผู้นี้ไม่เตือนแล้วกันนางเป็นลูกสาวของเวินอี้จริงๆหรือพี่คะนางยังไม่ตายบอกว่าคิดว่าเหลือเชื่อเช่นกันพี่คะนักฆ่าที่ส่งไปเมื่อตอนนั้นล้วนยืนยันว่าสองแม่ลูกสินใจแล้วก็แค่ลูกนกคอที่โชคดีรอดมาได้เท่านั้นยังมีเวลาอีกมากให้ค่อยๆจัดการเมื่อคู่ฮิตใจสาวใช้คนนั้นเห็นข้าเราทำท่าเหมือนเห็นผีไปได้ท่านอ๋องราชองค์การประกาศแล้วหากครั้งไปตัวให้ยกความสัมพันธ์กับอดีตทองเฮามาอ้างก็ไม่อาจทนรับพระพิโรธได้หรอกพะยะค่ะกวนหวังใยจะไม่รู้แต่
แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชิงชิงปืนหวังนี้อาจไม่ทำตามได้ ที่แท้คนรักจนยอมซิโรล่าเป็นเช่นนี้นี่เองข้าเพิ่งเคยเห็นตัวเป็นๆวันนี้ ที่แท้พวกหมาชีประจุกก็เป็นแบบนี้นี่เอง วันนี้ข้าได้เห็นตัวเป็นๆเสียที หมาชี้ประจกคือหมาอะไร เป็นหมาอะไรเจ้าลองส่องกระจกดูตัวเองสิก็รู้แล้วไม่ใช่หรือกระดิกหางโคความเมตตาเรียกก็มาไล่ก็ไป สาว เดิมทีควรจะเป็นตัวร้ายที่แสนอำมหิตกลับกลายเป็นไอหมาขี้ประจุกต่ำต้อยที่เอาแต่หมุนรอบตัวนางเอกจะรู้ตัวเองสิมีไม้ของชินองตรงไหนบ้างรู้จักอายบ้างหรือไม่ ปุบปากให้ปืนหวังกลับมาจะคิดบัญชีกับเจ้า ข้ายังพูดไม่จบนะเข้าวังลึกห้ามไป ต่อย วันนี้ข้าเพิ่งจะสร้างสัมพันธ์กับฝาบาทได้ เจ้ากลับจะไปขัดพระทัยพระองค์ แล้วข้าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนอีจ่ามาที่เจ้าตามเช็ดล้างให้ไปซีชิงยังน้อยไปหรือนางเคยสนใจเจ้าบ้างไหมเคยให้สีหน้าดีๆกับเจ้าบ้างหรือเปล่าเห็นชัดๆว่านางแค่ใช้ประโยชน์จากเจ้าโตจนป่านนี้แล้วทำอะไรหัดใช้สมองคิดบ้างสิ ทำเจ้าใส่ร้ายนางแบบนี้ซีชิงหญิงในศักดิ์ที่สี่มาทั้งชีวิตไม่เคยร้องขออะไรจากปืนหวังทุกสิ่งที่ปืนหวังทำให้นางล้วนเต็มใจทั้งสิ้น หากหญิงในศักดิ์ที่สี่จริงสาวใช้ของนางคงไม่มาถึงที่แล้วชี้มิวสั่งให้เจ้าทำงานหรอกหากไม่ใช่นายหญิงเป็นคนบงการบ่าวคนไหนจะกล้ามาสอนชินองทำงานนางเอาแต่ผลประโยชน์ไปหมดทิ้งให้เจ้าต้องมาละคอแทนตกลงว่าหญิงในศักดิ์ที่สี่จริงหรือแค่แสงกันแน่ ฮิปปากโธ่แม่ทูลหัว อย่าทำให้ท่านอ่องคลังไปเลยนะพะยะค่ะ ท่านองปูดระงับโทษะท่านไปลุ่มเกินฝ่าบาทเองไม่เป็นไร แต่อยากให้เดือดร้อนไปถึงท่านหญิงน้อยเลยพะยะค่ะ ท่านหญิงน้อยยังเล็กนักหากจวนองค์ต้องโดนล่างเหตุไปด้วย จะทำอย่างไรดีพะยะค่ะ เจ้าเป็นอะไรหรือไม่ยังจะตีใครอีกหรือ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ปืนหวังก็ไม่อาจปล่อยซีชิงไว้โดยไม่สนใจในเมื่อเป็นเช่นนี้ปืนหวังก็ไม่ขาดปล่อยชิงไว้โดยไม่สนใจได้ชีวิตข้าช่างขมขื่นนักเพิ่งจะสิ้นท่านแม่ไปกว่าจะตามหาท่านพ่อจนพบยังไม่ทันได้เสวยสุขก็จะต้องมาพัวพันจนถูกตัดหัวแล้วแทนที่จะถูกองค์ฮงเต้ลงอาญาตัดศีรษะรีบทรัพย์สินสู้เอาหัวคุกให้ตายตอนนี้เลยเสียดีกว่าจะได้รีบไปเกิดใหม่ฉันน่าจะได้หาพ่อที่พึ่งพาได้สักคน ท่านอ๋อง เด็กคนนี้ถนัดใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกลวงคนที่นางไม่ยอมให้ข้าไปหาชิงตัวแค่แซงคำเท่านั้น ข้าไม่ขอมีชีวิตอยู่แล้วข้าไม่ขอมีชีวิตอยู่แล้ว เจ้าไปเปิดคลังนำคนที่ซีชิงทำลายเมื่อวานส่งไปโรงหมอแล้วชดเชยเงินให้ข้า100 ตำลึงนอกจากนี้เตรียมของขวัญนำค่าไปขอขมาที่จวนตระกูลชวีจากนั้นไปนอกเมืองเพื่อแจกโจ๊กและเสื้อผ้าในนามของซีชิงให้โรงเตรียมและโรงน้ำชาเผยแพร่ชื่อเสียงดีงามของนาง พะยะค่ะ ท่านองค์ ท่านองค์จะไม่เข้าวังแล้วหรือพระยะค่ะ รอคอยข้าจากข้าเนิ่นนานชิงจะต้องร้อนใจเป็นแน่ยังคงต้องไปพบชิงสักหน่อยเจ้าคอยตามนางติกอย่าให้ข้าสายตาหากนางก่อเรื่องขึ้นมาข้าจะเอาเรื่องกับเจ้าพะยะค่ะ นี่คือวิชาตัวเบาในตำนานหรือ วิชาตัวเบาของท่านอ่องไหลเทียมผ่านในใต้หลาแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเครื่องมือชั้นดีของพวกขวดขโมยไปเสียแล้ว เขาไปหาไปซีชิงแล้ว วิชาตัวเบาชั้นเลิศกับเอามาใช้กับเรื่องแบบนี้พวกหนูที่ซ่อนตัวเก่งในจวนยงอันหูมือหิ่งเขาคงต้องเรียกเขาว่าปรมาจารย์ ใช้คนผิดงานเสียจริงน่าเศร้ายิ่งนะ นี่มันยังไม่เท่าไหร่เจ้าดูสิว่าเมื่อครูท่านอ๋องพูดอะไรออกมาทุ่มเททรัพย์สินมหาศาลเพียงเพื่อสร้างชื่อเสียงดีงามให้ไปซีชิงสร้างกล้าดียิ่งนะกล้าใช้เงินของข้าไปให้คนอื่นนะคะนี่ไม่ใช่เงินของท่านอ๋องหรือโง่ข้าเป็นลูกสาวของเขานะของเขาก็ย่อมเป็นของข้ามิใช่หรือไม่นึกเลยว่าแค่ปากของเบซีชิงจะขอทานได้คล่องแคล่วถึงเพียงนี้ข้าเกี่ยวนางมาได้จริงๆก็แล้วไปแต่ฮู้ยินยงอันรู้ปฏิบัติต่อท่านอ๋องเหมือนเรียกก็มาไล่ก็ไปช่างน่าสมเพชจริงๆ
青青กาเองเปิดประตูให้ข้าคุกเจ้าสักครั้งเถิดชิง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 เปิดประตูเถิด ชินจิ๋วโจเจ้าต้องทำลายชื่อเสียงอันบริสุทธิ์ของข้าถึงจะพอใจใช่หรือไม่ชินจิ๋วโจท่านต้องทำลายชื่อเสียงข้าให้ได้ถึงจะพอใจใช่หรือไม่น่าเซียวจิงเข้าวังไปแล้วยังไม่กลับที่จวนโหวไม่มีใครพบร่องรอยของข้าได้หรอกชิงชิงข้าแค่ต้องการแน่ใจว่าเจ้าปลอดภัยดีเรื่องในวันนี้ข้ากลัวว่าเจ้าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมท่านอ๋องหากอยากให้ผู้หญิงของพวกเราสบายใจจริงๆล่ะก็ทำตามที่ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้สิเพคะตั้งใจทำหน้าที่ของท่านไปเรื่องห่วงใยแต่ลมปากก็มีต้องแล้วเพคะข่าวพวกนี้เจ้านำไปให้ชิงชิงเจ้าไปบอกนางว่าข้าชินจิ๋วโจพูดแล้วย่อมทำตามคำพูดจะไม่มีวันให้นางต้องเสียใจแม้แต่น้อยกู้เหยียนพวกบุรุษนี่นะช่างต่างต้อยเสียจริงยิ่งท่านไม่สนใจเขาก็ยิ่งกระตือรือร้นนำของดีๆมาประเชียนให้ถึงที่หยกชิ้นนี้คุณภาพนับว่าไม่เลวเดี๋ยวค่อยนำไปให้ท่านหัวชมเล่นท่านอ๋อยังไม่ไปทูลขอความเมตตาให้ท่านที่เบื้องขวาผักโลกหรือว่าจะเสียได้อำนาจหนุนหลังจากฝั่งอดีตของเขาเพคะจะรีบร้อนไปไงวันนี้ที่ข้าไม่ยอมพบเขาก็เพื่อบีบคั้นเขาสักหน่อยด้วยนิสัยของเขาเมื่อไม่ได้พบข้าย่อมต้องหลอนใจดั่งไฟเผากำลังคุ้นคิดว่าจะเข้าวังไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทอย่างไรอยู่เป็นแน่เพื่อขาไม่มีอะไรที่เขาจะเสียดายหรอกข้าจะผิดสัญญาต่อชิงชิงไม่ได้เด็ดขาดข้าจะเข้าวังไปทวงคืนราชธินามให้เจ้าเดี๋ยวนี้รอข้านะเป็นอะไรหรือไม่อย่าร้องไห้เลยเป่าลูกเป่าเป็นอะไรหรือไม่ขอบคุณท่านผู้มีพระคุณที่หยุดม้าลูกค้าน้อยรู้เท่าไม่ถึงการจึงได้ล่วงเกินท่านผู้มีพระคุณท่านพ่อข้าอยากกลับบ้านเรากลับบ้านกันเดี๋ยวนี้บายล้วนๆนะเสด็จพ่อพิสูจน์สายเลือดไม่ว่าเจ้าจะทำอะไรข้าจะปกป้องเจ้าเสมอไม่ว่าอย่างไรเจ้าเจอเสด็จพ่อของข้าเหตุใดจึงไม่ทำความเคารพข้าไม่ขอมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วล้วนเดียวได้ไรที่พึ่งหากนางหกล้มจนเจ็บช้ำน้ำใจแล้วจะไปร้องไห้กับผู้ใดได้เสด็จแม่สิ้นพระชนตอนประสูติเอิญวังไม่เคยได้สัมผัสความรักจากแม่ชะตากรรมของล้วนในตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรไปจากเปิ้นหวังรับไปสิเอาไปซื้อของอร่อยให้เด็กกินขอบคุณท่านผู้มีพระคุณเป็นค่าทำขวัญขอบคุณท่านผู้มีพระคุณขอบคุณท่านผู้มีพระคุณโลกเหตุใดในหลานบ้านจึงไม่มีผู้ใดอยู่เลยแม้แต่องค์คักก็ถูกสั่งให้ถอนกำลังไว้เกิดเรื่องอันใดขึ้นกันแน่หรือว่าย่าแหลววนหลวนย่าแหลววนหลวนหรือว่ามีคนรู้ข่าวที่เวนหลวนกลับมาที่จวนเลยช่วยโอกาสตอนข้าไม่อยู่มาเพื่อแก้แค้นใช่ข้าเองท่านอ๋องคนในจวนโกงไปไหนกันหมดคนทั้งหมดในจวนล้วนทำตามคำสั่งของท่านหญิงน้อยไปที่เรือนหมิงจุ้งแล้วเพื่อรับฟังท่านหญิงน้อยอบรมสั่งสอนแค่อบรมสั่งสอนหรือขอรับแล้วเหตุใดแม้แต่ยามเฝ้าประตูใหญ่ก็ถูกถอนกำลังไปท่านหญิงน้อยบอกว่าห้ามตกหล่นแม้แต่คนเดียวซึ่งได้ปิดประตูจวนแล้วนำองค์ขักทั้งหมดไปด้วยกันตรวจนับคลังสมบัติให้เสร็จคัดลอกบัญชีทั้งหมด1 ชุดทันทีแล้วส่งไปที่ห้องของข้านับตั้งแต่วันนี้หากไม่ได้รับอนุญาตจากเปิ้นจื้อห้ามให้ฉินจิวโจไอผ่านสมบัตินั่นแต่ต้องเงินแม้แต่อีแปดเดียวในคลังสมบัติท่านหญิงน้อยเกรงว่านี้จะไม่ถูกต้องตามกฎระเบียบคลังสมบัติล้วนอยู่ในการดูแลของท่านอ๋องกฎระเบียบหรือเปิ้นจื้อนี่แหละคือกฎระเบียบตอนนี้ฉินจิวโจสิ้นดีจนเยียวยาไม่ได้แล้วท่านพ่อบ้าน
ท่านต้องมองสถานการณ์ให้ออก อย่าได้เลือกข้างผิดไปล่ะ เพราะว่าตอนนี้ในจวนอ๋องท่านหญิงน้อยเป็นผู้กุมอำนาจ บ่าวแล้วแต่ท่านหญิงน้อยจะบัญชา ผู้รู้จักการเทศะคือยอดทุน ต่อไป พวกเราไม่เพียงแต่ต้องรักษา เงินทุกกี้แปะของจวนอ่องไว้ แม้แต่ของที่ตาแก่เลื่อนนั่นส่งออกไปก่อนหน้านี้ ก็ต้องทวงคืนกลับมาให้หมด ไปกันเถอะไปเรือนหมิงจูเพื่อพบหน้าครอบครัวที่รักของข้ากัน ฟ้าของจวนอ๋อง ในที่สุดก็จะสว่างแล้ว ฉินจิ๋วโจเจ้าคนขี้ขลาดนั่น ดีแค่กักตำแหน่งไว้เปล่าๆมีทหารในสังกัดหลายร้อยได้ มีองค์คักเงานับไม่ถ้วน แต่กลับแย่งชิงตำแหน่งไทจื่อมาไม่ได้ทำขายหน้าเหล่าตัวร้ายอย่างข้าเสียจริง พวกเจ้าเป็นคนของจวนฉิงออง เป็นคนสนิทของตัวร้าย สมควรวางอำนาจบาดใหญ่กดขี่ข่มเหงผู้อื่น แต่ตอนนี้ แม้แต่ลูกสมุนเฝ้าประตูของจวนหยงอันโหก็ยังกล้าชี้นิ้วสั่งพวกเจ้า บอกข้ามา พวกเจ้ายอมหรือไม่ ไม่ยอม ไม่ยอม เสียงดังหน่อยตะโกนออกมาให้เปิ่นจื้อได้ยินไม่ยอมหากติดตามฉิงจิ๋วโจพวกเจ้าก็เป็นได้แค่กระสอบทลายรองรับอารมณ์ถูกตบไม่สู้ถูกด่าไม่ตอบแต่หากติดตามเปิ่นจื้อพวกเจ้าก็คือกองทัพตัวร้ายที่ใครได้ยินชื่อก็ขวัญหนีดีฟอร์ยึดครองพวกหลาลองคิดดูสิต่อไปเมื่อพวกเจ้าเดินตามถนนชาวบ้านตัวสั่นยันงกเหล่าขุนนางต้องหลีกทางให้แม้แต่ไทจื่อเห็นพวกเจ้าก็ต้องคุกเข่าเรียกว่าปู่บอกเปิ่นจื้อมาพวกเจ้าต้องการหรือไม่ ต้องการ เสียงดังหน่อย ต้องการ หมายความว่านางชิจะโคนหลงปืนหวัง ท่านหญิงน้อยเกลี้ยกล่อมจุยเฟิงกับพ่อบ้านให้ไปพักตุลผ้าอย่าค่ะ เพื่อลดทอนอำนาจของท่าน ท่านต้องส่งลุกขึ้นสู้สักหน่อย เพื่อทวงคืนทุกสิ่งที่เป็นของท่านนะพะยะค่ะ และหล่อนจุยเฟิงก็แค่ใส่ไม่หนักก่อนไปตามน้ำแต่ดูเหมือนว่าพ่อบ้านจะเอาจริง เด็กถ้าไม่ตีก็ไม่ได้ดีไม่เลี้ยวสร้างลูกให้กตัญญู บัดนี้ ผู้ที่ยินดีจะติดตามเปิ่นจื้อร่วมสร้างความยิ่งใหญ่ในฐานะตัวร้ายก้าวมาข้างหน้า1 ก้าว ฮัลโหลแดดดี้ ได้ยินว่าเจ้าชิตะโคนอำนาจขา ในเมื่อเจ้ารู้แล้วเปิ่นจื้อก็จะไม่ปิดบังเจ้า บัดนี้จวนฉินออง ทั้งหมดอยู่ในกำมือของข้า เจ้า จบสิ้นแล้ว คนอยู่ไหน จับหัวหน้าเหล่าร้ายที่ตกยุคผู้นี้ มัดไว้ให้เปิ่นจื้อ เจ้าดูสิ อากาศวันนี้ฟ้าใสไร้เมฆมีข่าวล่องลอยท้องฟ้าก็สีครามเป็นพิเศษ ว่าอย่างไรเปิ่นจื้อสั่งพวกเจ้าไม่ได้แล้วหรือ บ่าวยังต้มน้ำมนเตาอยู่เลยพะยะค่ะ ต้องรีบไปดูหน่อย บ่าวต้องไปเตรียมสำรับเย็นเพคะ ข้าน้อยนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ตรวจตามมุมกำแพงเรือนฝั่งตะวันตกขอตัวก่อนขอรับ ใช่รีบไป ท่านพ่อบ้าน บ่าวขอถวายความภักดีต่อท่านหญิงจนตัวตายพะยะค่ะ โอ้ยร่างของข้าคนแก่นี่เกรงว่าจะไม่ไหวแล้วล่ะ แหมข้าแค่ล้อเจ้าเล่นน่ะชิ มานี่บอกเปิ้นหวังมา แผ่นดินของเจ้าตีไปได้เท่าใดแล้ว บอกเปิ้นหวังมา แผ่นดินของเจ้าตีไปถึงไหนแล้ว ข้าแค่อยากเล่นกับทุกคน ท
ท่านเอาแต่ไปหาไปซิชิงไม่สนใจข้าเลย ยังตีข้าทุกวันอีก หากท่านรังเกียจข้าไปก็ได้ เจ้ายังมีเหตุผลอีกหรือ ข้าไม่มีเหตุผล ท่านเป็นใหญ่ ท่านพูดอะไรก็ถูกทั้งนั้น ข้ากลัวว่าท่านจะไล่ข้าออกจากบ้านด้วย ด้วยหรือ เจ้าเคยถูกไล่ออกจากบ้านหรือแม่ของเจ้าดูแลเจ้าไม่ดีหรือ ท่านแม่ดูแลข้าดีมาก เพียงแต่ตอนที่คือมาถึงเมืองหลวงที่บ้านไม่มีเงิน ท่านแม่ก็ไม่มีญาติพี่น้อง เพื่อนบ้านแถวนั้นไม่มีใครต้องการข้า แล้วเจ้ากินที่ไหน นอนที่ไหน ที่วัดล้างในเมืองหลวง มีคุณลุงขอทานท่านหนึ่งดูแลข้าดีมาก เขาบอกว่าข้าฉลาดน่ารักยอมแบ่งหมั่นโถให้ข้ากินด้วย หมั่นโถหอมมากเลย ตอนนั้นเปิ่นหวังให้เงินแม่ของเจ้าไป50,000 ตำลึง ยังให้จวน1 หลังกับร้านค้าอีกหลายแห่ง เพียงพอให้แม่ลูกเจ้าใช้จ่ายไปทั้งชีวิต มีด้วยหรือข้าจำได้แค่ว่าท่านแม่มีสหายสนิทผู้หนึ่ง หลังจากท่านแม่ตาย นางเอาเอกสารอะไรสักอย่างออกมา คุณลุงบันทิตดูให้แล้วบอกว่ามีตราประทับของเจ้าเมืองทรัพย์สินและจวนล้วนไม่ใช่ของท่านแม่ แค่พวกข้าร่ำรวยไม่อาจสานสัมพันธ์กับเจ้าเมืองได้ เบื้องหลังพวกนางต้องมีคนหนุนหลังอยู่แน่ท่านอ๋องจดหมายของคุณหนูเบือนพวกเราไม่ได้รับเลยสักฉบับไปสืบมาพายะค่ะ มีคนปล้นของเวนอี้ไปข้าเจ้าของร่างดื่มกับแม่ของนาง หรือว่าจะเป็นนางอีกทำไมในหัวของข้าถึงไม่มีความทรงจำส่วนนี้อยู่เลย ก็เป็นเพียงเด็กอายุ6 ขวบ ต่อให้ฉลาดหลักแหลมก็คงจะทิ้งบาดแผลในใจไว้เจ้าคือฉินเวินหลวนและเป็นท่านหญิงเฉินอันที่ฝ่าบาทองค์ทรงแต่งตั้งทั้งยังเป็นคุณหนูเล็กเพียงคนเดียวของจวนชินโฮมีแต่เจ้าที่จะไล่คนอื่นออกจากประตูได้ว่าเจ้าบุรุษเชื่อถือไม่ได้ หากข้าไล่คนได้จริงๆต้องไล่เจ้าออกจากบ้านเป็นคนแรกแน่เรื่องของซีชิงได้สั่งการลงไปแล้วยังไม่รีบร้อนสู้ไปเล่นเป็นเพื่อนเขาสักหน่อยดีกว่าไปหรือไม่ไปที่ใดเจ้าไม่ได้พูดหรือว่าเปิ้นหวังไม่ยอมอยู่เป็นเพื่อนเจ้าเปิ้นหวังว่างอยู่พอดีเห็นว่าเจ้าน่าสงสารก็จะเล่นเป็นเพื่อนเจ้าสักหน่อยยังไม่รีบตามมาอีกท่านพ่อท่านช่างดีจริงๆไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปชุดที่เจ้าใส่อยู่นี่เหมือนคันทีที่ออกมาจากสำนักตงชาท่านสร้างเรื่องวุ่นวายไปทั่วทั้งจวนก็เพียงเพื่อหยอกล้อท่านหญิงน้อยหรือเจ้าไม่สังเกตหรือว่าตั้งแต่ท่านหญิงน้อยเริ่มก่อเรื่องท่านอ๋องก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมากดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้นจริงๆท่านหญิงน้อยคือมาได้เพียง2 วันท่านอ๋องก็ทรงรู้จักกรูดและเย็นพัสลุนได้กระทั่งวิ่งไล่ตามท่านหญิงน้อยไปทั่วถนนแม้แต่อาการคลุ้มคลั่งที่กำเริบขึ้นครึ่งทางก็ยังทรงยังเอาไว้ได้ไม่เพียงเท่านั้นข้ารู้สึกว่าขอเพียงมีท่านหญิงน้อยอยู่ท่านอ๋องก็เล่ากับจะทรงลืมไปซีชิงไปได้ดูเหมือนว่าท่านหญิงน้อยจะสามารถรับมือไปซีชิงได้จริงๆคนทรยศไม่มีวันจบดีนายหญิงน้อยโปรดพิจารณาด้วยวรยุทธ์ของท่านองค์สูงส่งยากซะอย่างถึงหากวันนี้ข้าน้อยเชี่ยวฝั่งท่านไปปลุกเขาคงถูกตีตายในพริบตาเมื่อถึงเวลานั้นผู้ใดจะช่วยนายหญิงน้อยแฝงตัวอยู่ข้างกายท่านอ๋องเพื่อเป็นไส้ศึกสืบข่าวให้เล่าไส้ศึกมีแน่นอนอยู่แล้วพวกเราถูกท่านหนองจับได้คาหนังคาเขาคนข้างล่างต่างก็ขวัญเสียกันหมดดังนั้นเบื้องล่างจึงคิดว่าแทนที่จะนั่งรอความตายสู้แซงทำเป็นทรยุทธ์เพื่อให้ได้ความไว้ใจจากท่านอ๋องเมื่อถึงเวลานั้นค่อยยุยงให้คนอื่นแปรผักเจ้าก็ฉลาดไม่เบานี่
แต่ข้าจะรู้ได้อย่างไร ว่าแท้จริงแล้วเจ้าภักดีต่อผู้ใด หากข้าน้อยไม่ได้ภักดีต่อนายหญิงน้อยอย่างแท้จริงเมื่อครู่เหตุใดต้องส่งคนรับใช้ทั้งหมดในส่วนรวมถึงองค์ขับเหนาด้วยเล่านี่ไม่ใช่ รีบเร่งให้ท่านออกมาจัดการหรอกหรือ ความภักดีที่ข้าน้อยมีต่อนายหญิงน้อยฟ้าดิงเป็นพยานบัดนี้ท่านอ่องก็อ่อนกำลังลงมาแล้วนายหญิงน้อยต่างหากที่เป็นที่ยอมรับของทุกคนเพื่อแผนการอันยิ่งใหญ่ของนายหญิงน้อยไม่ว่าในภายภาคหน้าข้าน้อยจะถูกท่านหนองสังหารก็ไม่เสียดายชีวิตจะไม่มีวันทรยศนายหญิงน้อยเด็ดขาดเป็นเด็กที่สอนได้ปิ่นจื้อจะไม่ลืมสิ่งที่เจ้าทุ่มเทให้รอวันที่ปิ่นจื้อการใหญ่สำเร็จถ้าจะมอบอำนาจและเกียรติยศเหนือคนหมื่นให้เจ้าการได้รับใช้นายหญิงน้อยถือเป็นวาสนาของข้าน้อยส่วนเรื่องอำนาจวาสนานั้นล้วนเป็นของนอกกายข้าน้อยเพียงต้องการพลีกายถวายชีวิตเพื่อนายหญิงน้อยเท่านั้นเสน่ห์ของปิ่นจื้อช่างไม่มีผู้ใดต้านทานได้จริงๆเพียงเท่านี้ก็ได้ขุนพลฝีมือดีมา1 คนสมแล้วที่เป็นผู้ถูกลิขิตจากสวรรค์พอได้แล้วเจ้าไปช่วยปิ่นจื้ออย่างป่าต้องขดกิดปลาก่อนเฮ้อย่าโยนเข้าไปในกองไฟสิไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะกินอย่างไรเป็นถึงท่านอ้อมผู้ทรงศักดิ์ดีเคยทำงานหยาบเช่นนี้ที่ไหนกันประกายไฟนั้นลามไปถึงเสื้อคลุมแล้วอุ้ยเครื่องปรุงโรยเปรี้ยวไปหมดแล้วเหตุใดท่านถึงซุ่มซ่ามเช่นนี้จุ้ยเฟิงเจ้าดูเฉียวฉินสิซุ่มซ่ามเสียจริงนี่ก็ผ่านไปครึ่งชั่วยามแล้วท่านอองกลับยังไม่คลั่งเรื่องไปซีชิงอะไรนั่นที่ดื่มเหล้าจนคุ้มคลั่งท่านอองกลับลืมไปจนหมดสิ้นแล้วเย็นเสกนี่เป็นครั้งแรกที่ท่านอองยังปรานะท่านหญิงน้อยทรงอิทธิพลเสียจริงเพียงแต่ควบคุมไฟได้ไม่ดีเนื้อยังดิบไปหน่อยคนหนุ่มสาวก็ใจร้อนเช่นนี้ยังต้องฝึกฝนอีกนะเสี่ยวฉินเปิ้นหวังจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเถอะกระหม่อมขอทูลลาด้วยไปเถอะน่าสงสารจริงเดี๋ยวข้าจะเหลือปลาไว้ให้ครึ่งตัวป่าย่าค่ะท่านอ๋องทูลท่านอ๋องวันนี้กระหม่อมปลอบโยนท่านหญิงน้อยโชคดีที่ไม่ทำให้ทรงผิดหวังด่าโทเพื่อนหวังเพื่อนยายองค์ขัดเงานี่เรียกว่าโชคดีที่ไม่ทำให้ผิดหวังเลยถ้าไม่ใช่พอทำเช่นนี้แล้วจะรู้ความคิดที่แท้จริงของท่านหญิงน้อยได้อย่างไรท่านอ๋องจิตใจกว้างขวางทั้งยังเป็นห่วงท่านหญิงน้อยข้าน้อยสมควรแบ่งเบาภาระการได้รู้ความคิดที่แท้จริงของท่านหญิงน้อยจึงจะทำให้ท่านสอนนางได้ตามความเหมาะสมคำอธิบาย3 อย่างของจุ้ยเฟิงประโยคไหนกันแน่ที่เป็นเรื่องจริงบาดเจ็บหรือไม่บาดเจ็บภายในน่าสงสารจริงๆรีบนั่งลงกินปลาก่อนเถอะขอบคุณท่านหญิงน้อยปลาบาทประทานของล้ำค่าให้ข้ามากมายเดี๋ยวเจ้าเลือกจิบได้ตามสบายเลยท่านหญิงน้อยเห็นเงินทองเป็นดั่งชีวิตนี่ยังจะให้ข้าเลือกตามใจโชคท่านหญิงน้อยดีต่อข้าเกินไปแล้วในเมื่อเจ้าติดตามตัวเปิ่นจื้อแล้วเปิ่นจื้อย่อมไม่ทำให้เจ้าลำบากใจเจ้าเด็กไม่มีหัวใจเปิ้นหวังทำงานมาตั้งครึ่งค่อนวันแม้แต่ปลาสักตัวก็ไม่คู่ควรจะได้กินหรือฐานะของเจ้าถูกประกาศให้รู้ทั่วกันแล้วควรจะเอาเป็นผู้ปากผู้คุณได้แล้วมาเดือนนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของเสด็จป้าชางพิงเจ้าไปกับเปิ้นหวัง
ด็จป้าฉางผิง องค์หญิงใหญ่ฉางผิงเป็นน้องสาวลำดับที่3ของฝ่าบาทมีความสามารถในการเข้าสังคมพระสวามีคืออานเก่ากงกุมอำนาจที่แท้จริงไว้ในมือองค์หญิงใหญ่ฉางผิงเพราะว่าลูกสาวของนางเคยหลงรักพระเอกเสียจริงแต่กลับถูกไปซีชิงทำลายชื่อเสียงจนย่อยยับต้องแต่งงานไปไกลถึงต่างแดนนับแต่นั้นมาก็คอยหาเรื่องนางเอกและให้ดื้ออยู่เสมอหากสามารถเอามาเป็นพวกได้ให้นางรับใช้ข้าคือคิดแผนชั่วอะไรอยู่อีกแล้วไปซีชิงจะมาหรือไม่นางถูกกับบริเวณให้ขัดเล่าพระคัมภีร์ไม่มีเวลาออกมาข้างนอกเปิ้นหวังงงมีธุระต้องจัดการเจ้าก็อยู่เฉยๆไปเถอะยามแรกเกิดมนุษย์ล้วนมีจิตใจดีงามอย่าละเลยการทำดีแม้เป็นเรื่องเล็กน้อยจากปากของท่านอมผู้โหดเหี้ยมอำมหิตกับวาจาชักนำให้คนทำดีถ้าหญิงน้อยนี่ก็มองทะลุปลูโปงไปหมดนะแค่พูดเอาหน้าแบบนี้ก็จะเลื่อนขั้นเป็นพระเอกได้เหรอบทมันต้องแย่งชิงมาอยู่แล้วไปซีชิงมาไม่ได้แล้วไทจือจะมาหรือไม่แล้วก็หัวอะไรนั่นเจียวจริงจะมาหรือไม่น่าจะมากันหมดนั่นแหละท่านหญิงน้อยคิดจะทำอะไรสีหน้าพวกนั้นอยู่เหล่าลูกหลานแห่งคุณเขารักดวงตะวันท่านอ๋องอาการปวดศีรษะกำเริบอีกแล้วทำไมข้าไม่ตายไปสิอ่ะตายไปก็จะได้สิ้นเรื่องสิ้นราวไม่ต้องทนทุกข์กับความเจ็บปวดที่กัดกินหัวใจเช่นนี้ข้างนอกมีเสียงอะไรท่านหญิงน้อยรวบรวมคนทั้งจวนไปเปิดคอนเสิร์ตอยู่บนยอดเสาพะยะค่ะวันนี้ท่านอ๋องไม่คว้างปลาข้าวของแล้วท่านอ๋องท่านหญิงน้อยโอ้เหล่าลูกหลานแห่งคุณเขารักในดวงตะวันท่านหญิงน้อยไม่คิดว่าท่านหญิงน้อยจะขับขานได้ไพเราะถึงเพียงนี้ราวกับเสียงสวรรค์ด้วยเทในชีวิตนี้จะได้ฟังเสียงเช่นนี้สักกี่ครากันเชียวช่วยฟังเจ้าคือผู้รู้ใจของข้าให้ข้าร้องให้เจ้าฟังอีกรอบดีหรือไม่ดีขอรับเมื่อก่อนเหตุใดถึงไม่เคยสังเกตเลยนะว่าท่านจื้อฟึ่งจะประจุสอบโพถึงเพียงนี้ท่านหญิงน้อยหนทางบนเขานี้18 โค้งใจแหลมแห่งนี้9 วงท่านหญิงน้อยดึกมากแล้วรีบลงมานอนเถิดไม่เป็นไรชีวิตยามค่ำคืนเพิ่งจะเริ่มต้นทุกคนมาสนุกกับปืนซื้อให้เต็มที่โอ้เหล่าลูกหลานแห่งขุนเขาหนทางบนเขานี้18 โค้งท่านหญิงน้อยสหายที่อยู่ข้างล่างขอดูมือที่โบกสะบัดของพวกเจ้าหน่อยได้ไหมท่านหญิงน้อยยังไม่รีบไปตามหมอในจวนอีกยูรักในดวงตะวันรอให้ข้าเชิญพวกเจ้าออกไปหรือไปเร็วเข้าเจ้าคนเลวปล่อยข้านะการแสดงของข้ายังไม่จบเลยหากไม่มีเสียงเพลงอันสดใสของข้าแล้วพวกเจ้าจะหลับลงหรือหุบปากตอนนี้ไม่นอนต่อไปก็ไม่ต้องนอนอีกเลยโอ้เหล่าลูกหลานแห่งคุณเขารักในดวงตะวันเมื่อคืนคงจะไม่ได้นอนสินะวันนี้ข้าต้องไปผูกมิตรกับองค์หญิงใหญ่ฉางผิงเจ้าต้องมีสติหน่อยอย่าทำให้จวนฉินโอต้องไขหน้าท่านหญิงน้อยไม่นอนตื่นสายด้วยแถมยังรู้จักพวกท่านอ๋องอีกช่างเป็นเด็กดีจริงๆ
ดูสิ ท่าทางและหน้าตาช่างเหมือนท่านองค์เหลือเกินนั่นสิเพคะ นั่นสิเพคะดูสิ ล้วนหรือข้าคือเสด็จย่าน้อยของเจ้านะ ดีมากรัศมีแบบนี้เป็นพวกเดียวกันล้วนรู้สึกว่าท่านงดงามมากเพคะรู้สึกว่าควรจะเรียกว่าพี่หนิงเสียอีก โอ้ยปากหวานเสียจริงรู้แล้วก็รู้ว่าเป็นเด็กน่าเอ็นดูที่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดี ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ต้องเรียกว่าเสด็จย่าน้อย ขอให้เสด็จย่าน้อย มีพระชนมายุยิ่งยืนนานงดงามเป็นนิรันดรเพคะ เมื่อวานเพิ่งได้ยินเสด็จพี่ตรัสว่าเจ้ารู้หนังสือแตกฉานวันนี้ได้มาเห็นกับตาก็เป็นจริงดังว่า เด็กดีเจ้าช่างฉลาดหลักแหลมเสียจริง องค์หญิงใหญ่ก็ทรงยอมแพ้ในเสน่ห์ของข้าแล้วสินะ องค์หญิงใหญ่ไทจื้อเสด็จหลานจะพาเวิร์นหลวนไปเดินเล่นที่สวนดอกไม้พะยะค่ะหลายมารยาทเส้นดีหากมีเธอว่าพวกข้าใจกว้างไม่หรือจะแค่ถูกปรับเปรี้ยวแบบเพียงเท่านี้ข้าผู้เท่าขอถวายบังคมถึงองค์ฝ่าบาทนี่ช่วยท่านอยู่เฉินอันสินาพะยะค่ะเหมือนฝ่าบาทตอนทรงพระเยาว์ราวกับโถดเบ็ดกันมา เรื่องของเสนาบดีชวีครั้งก่อน ผู้น้อยขอพาท่านหญิงน้อยไปชมดอกไม้เท่านั้นก่อนนะพะยะค่ะเงินก้อนนี้จะให้เสียไปเปล่าๆไม่ได้ เงินอะไร เบี้ยหวัดใหญ่เจ้ามู่กลางวันแสกๆฟ้าดินยังกระจ่างเพราะว่าบางคนคงเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่แล้ว แล้ววันนี้ท่านหญิงน้อยมีความผิดอะไรบ้าง ยังต้องพูดอีกหรือไทจือทำให้เสี่ยวฉินถูกลงโทษตัดเงินเดือนข้าต้องสั่งสอนเขาเสียหน่อย เช่นว่า โลคอย จังหวะที่เขาอ่อนแอที่สุดจัดการในครั้งเดียว วรยุทธ์ของไทจือสูงส่งรอบกายยังมีองคลักษ์นับไม่ถ้วนคอยคุ้มกัน หากจะลองสังหารล่ะก็ข้าวหน่อยไม่มั่นใจ ใครบอกจะลอบสังหารกัน เดี๋ยวเจ้าก็มอมเล้าเขาให้หนักๆอย่าบอกข้านะว่าเจ้าทำไม่ได้พลังพวกคงสิงจิวโจน่าจะยังกำจัดไม่หมดสิ้นใช่หรือไม่ ข้าน้อยเข้าใจแล้ว ท่านอ๋องเพียงรับสั่งว่าห้ามลงมือกับไทจือการมอมเหลาน่าจะพอทำได้เจ้าเด็กเหลวนี่คิดแผนการอะไรอยู่ไม่ยอมกินอะไรเอาแต่พึมพำอยู่ได้นางมองไทจือทำไม ผู้ได้จิบสุราเข้าไปหน่อยก็ทำเป็นหญิงพยองบังอาจปล้นเงินขาชะตาเจ้าคงได้ขาดท่าทางแปลกๆพิกลท่านหญิงน้อย ท่านหญิงน้อย ช้าหน่อยพะยะค่ะ ที่นี่คือจวนองค์หญิงใหญ่จะทำตามใจไม่ได้นะ แต่ลานี้ ไม่มีที่ใดที่เปิ้นจื้อทำตามใจไม่ได้ครับมีจริงเปิ้นจื้อก็จะเหยียบที่นั่นให้ราบเป็นหน้ากอง ยังจะยืนวื้ออยู่อีกเหรอไทจื้ออยู่ที่ใดยังไม่รีบอุ้มขาไปหาไทจื้ออีก ไทจือเมามากไปทางเรืองข้างเพื่อเปลี่ยนอาพรณ์แล้ว ท่านหญิงน้อยคิดจะฉวยโอกาสตอนที่ไทจือเปลี่ยนอาพรณ์วางยาเพื่อใช้ร้ายหรือ ไล่รสนิยมเจ้ารู้หรือไม่ว่าคนเราจะอ่อนแอที่สุดเมื่อใด อย่างที่บาดเจ็บหรือ ก็ต้องเป็นตอนไปซ่วมสิ ส้วมหรือ
ยังไม่อุ้มเปิ่นจื้อไปอีกไปเร็วเข้าท่านหญิงน้อยไทจื้ออยู่ตรงนั้นเขาเมาแล้วปฏิกิริยาคงไม่ว่องไวนะช่วยเฟิงตอนนี้รีบลงมือมีนาคาบีบอาราคาไทจื้อเร็วใครน่ะไทจื้อพระองค์ไม่เป็นไรนะพะยะค่ะโอ้ยบ่าวสมควรตายบ่าวมิได้เห็นสิ่งใดพะยะค่ะน้องสามนี่มันเรื่องอะไรกัน เมื่อครู่มินาค่าลอบทำลายข้าที่ยังไม่รู้หรือนี่จะเป็นหลวนจวนองค์หญิงใหญ่มีการป้องกันแน่นหนาจะมีนักฆ่าได้อย่างไรหรือว่าน้องสามทำงานหนักเกินไปโอ้หากไม่มีนักฆ่าข้าจะเป็นเช่นนี้หรือพอแล้วอย่าพูดมากเลยเจ้ามีรสนิยมเช่นนี้ก็ไม่ควรมาทำในจวนของข้าคนอื่นจะนึกว่าข้ากดฉี่ไทจื้อเสด็จป้ายังจะยืนบื้ออยู่อีกยังไม่รีบพาไทจื้อไปล้างตัวอีกกล้ามาปล้นเงินของเปิ่นจื้องั้นหรือทำลายคนของเปิ่นจื้อนี่คือจุดจบของมันเบาหน่อยท่านหญิงน้อยเรื่องนี้ไม่น่าภูมิใจเลยนะชนะด้วยวิธีเช่นนี้ก็ไม่น่าภาคภูมิใจเลยสักนิดต้องมองทึบวันนี้ไทจื้อต้องขายหน้าต่อหน้าประชาชีบารมีผลปี้หมดสิ้นหากวันหน้าเขาได้ขึ้นครองราชย์แล้วนึกถึงสภาพน่าสมเพชในวันนี้เจ้าคิดว่าจะเป็นอย่างไรข้าปิดปากการกระทำของท่านหญิงน้อยครั้งนี้เพื่อการดิดให้ของนางคนอื่นเลือกข้างใหม่มาเข้ากับท่านโอ๋กลอุบายหนีแม้ไม่บาดเจ็บก็อย่างเกียรติยิ่งนักแถมยังยุยงกุ๊กของไทจื้อยอดเยี่ยมแน่นอนนี่เป็นเพียงของเรียกน้ำย่อยเท่านั้นคนต่อไปก็คือเซียวจิงฮ่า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 เมื่อครู่ข้าเห็นองค์ไทจื้อด้วยตาตนเองที่ห้องสุขาอะไรนะองค์ไทจื้อสวยกุญแจนะข้าผู้นี้ก็เห็นกับตาเช่นกันคาดไม่ถึงว่าพระองค์จะเสวยอยู่ฮ่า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 โอ้ยโอ้ยรสชาติมันเป็นยังไงกันนะช่างเป็นเรื่องตลกที่ดีจริงๆเรื่องสนุกเมื่อฟู่นี้เป็นฝีมือเจ้าใช่หรือไม่ไม่ใช่ข้าล่ะข้าไม่ได้ทำเจ้าอย่าพูดจาเหลวไหลเจ้าคิดว่าข้าจะเชื่องั้นหรือวิธีการสกปรกหลายอย่างหลายเช่นนี้ทั่วใต้หลานนอกจากเจ้ายังมีผู้ใดใช้ออกมาได้อีกเผื่อว่าไทจื้ออยากลองชิมเองล่ะยามกินยาเจรจาถ้าพูดอีกแม้แต่คำเดียวกลับไปขัดตำราหลีจี้10 รอบเจียวชินช่วยลินชาให้ข้าถ้วยหนึ่งขออภัยมือข้าลื่นไปหน่อยตายจริงรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะสภาพเช่นนี้มิใช่จะทำให้จวนองเสื่อมเสียเกียรติหรือเจ้าไปขับเปิ่นหวังเจ้าคุณล่ามุกปล่อยข้านะโอ้เหล่าลูกหลานแห่งขุนเขาเอ่ยนี่มันอะไรกันเนี่ยอย่าทำความชั่วแม้เพียงเล็กน้อยอย่าละเลยความดีแม้เพียงน้อยนิดเอาสินะเจ้าวางใจไปเถอะจัดการทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วหรือวางใจเถอะท่านหญิงทุกอย่างจัดการเรียบร้อยดีแล้วเซียวจิงเข้ามาในจวนแล้วผู้น้อยจะไปนำตัวเขามาเดี๋ยวนี้ท่านนี้คือท่านหญิงเฉินอั้นหรือเซี่ยวจิงตามหาแทบผิดแผ่นดินไม่เจอกลับได้มาอย่างง่ายดายจะเรียกเซี่ยวจิงทำไม
เรียกว่าโจโฉไปเลยสิหน้าตาก็ดูเดียวกันนี่ นี่พูดจาอะไรเช่นนี้ ได้ยินว่าท่านหญิงเติบโตในชนบทมารยาทลือปกพร่องไปบ้าง แต่ลูกสาวของฉินอองจะหยาบคายเช่นนี้ก็ไม่น่าแปลกใจนักนับว่าเป็นสันดานที่สืบทอดกันมาหรือช่างไหลมารยาทหนัก นั่นสิ งั้นบ้านเจ้าติดหนี้คนอื่นก็นับว่าเป็นสันดานที่สืบทอดกันมาด้วยหรือเปล่าจวนหยงอันโหของข้าทั้งยิ่งใหญ่ทั้งมั่งคั่งจะไปติดหนี้ใครได้เยี่ยงไรท่านหญิงไปได้ยินข่าวลือมาจากที่ใดจวนโหวเป็นตระกูลขุนนางเก่าแก่มีรากฐานลึกล้ำเพียงใดจะติดหนี้ไม่คืนได้อย่างไรเด็กป่าที่โตในชนบทไม่มีความรู้อะไรบางทีฉินอองอาจจะไม่พอใจข้าจึงเก็บความแค้นไว้ในใจจึงได้ใส่ร้ายข้าเจ้าไม่รู้หรือสองตระกูลนี้บาดหมางกันมานานแล้วที่แท้บ้านเจ้าก็รวยมากสินะแล้วทำไมฮูยินของเจ้าต้องไปขอเงินจากท่านพ่อของข้าอย่ามาใส่ร้ายผู้หญิงของข้าใส่ร้ายสตรีบรรดาศักดิอย่างไร้หลักฐานตามกฎแล้วต้องโดนโบ20 หมายยงอันโหวผู้หญิงของท่านไม่ใช่สตรีบรรดาศักดิอีกอย่างยศของท่านหญิงเราสูงกว่าต่อให้นางจะว่ากล่าวสัก2-3 คำก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องโดนโบยอย่างไรเสียก็มีลำดับสูงต่ำข้ารู้ดีว่าอะไรคือสูงต่ำในอดีตนายเหนือหัวแย่งภรรยาขุนนางข้าก็ไม่ถือสาแต่ผู้หญิงของข้ากลับถูกฉินอองพัวพันไม่เลิกจนเกือบถูกบีบให้ฆ่าตัวตายวันนี้จวนฉินอองของเจ้ายังกล้ามาใส่หลายข้าอีกใช่แล้วฉินอองหาเรื่องจวนโหวอยู่เรื่อยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หาเรื่องจวนโหด้วยนิสัยของฉินจิ้วโจการใส่ร้ายท่านโหวต่อหน้าลูกสาวตัวเองเป็นเรื่องปกติพูดก็ถูกนะถูกท่านพ่อของข้าบีบขันจนเกือบฆ่าตัวตาย2-3 วันนี้ข้าได้ตรวจสอบบัญชีของจวนฉินก็เจอเรื่องน่าสนุกอยู่บ้างอ่านหักหน้ามันให้ข้าดูซิว่าใครกันแน่ที่ใส่ร้ายใครขอรับปียงลงที่27 เดือน 7มอบกำไรหยกเลือดให้คู่หญิงหยกอันโห1 คู่เครื่องประดับศีรษะไข่มุกอนามานี3 ชุดต่อเงิน 5,000 ตำลึงเดือน 6มอบผ้าไหมมีค่าร้อยให้คู่หญิงหยกอันโห10 พับไข่มุกจงจู1 กล่องต่อเงิน 7,000 ตำลึงมากมายขนาดนี้เดือน 5มอบโรงผลิตเครื่องประทิงโฉมให้คู่หญิงหยกอันหัว1 แห่งจี้หยกคือเทียน5 คู่นี่มันเกินไปแล้วจริงๆต่อเงิน 5,000 ตำลึงพอแล้วผู้หญิงของข้าและนงงอาจไม่เคยยอมก้มหัวให้อำนาจแล้วจะรับของจากจวนชินโอของเจ้าได้อย่างไรหากเจ้ากล้าใส่ร้ายผู้หญิงของข้าอีกข้าจะทูลฟ้องต่อหน้าพระพักตร์ให้จงได้เพื่อพิสูจน์ให้กระจ่างได้สิได้เลยให้สวรรค์ช่วยตัดสินคนดีคนชั่วก็ได้แต่ว่าก่อนหน้านั้นเจ้าจะยอมสาบานคนหรือไม่ผู้หญิงของเจ้าหากรับของจากจวนฉินออกไปแม้แต่น้อยก็ขอให้ฝ่าเท้าของเจ้าเป็นแผลเน่าใบหน้าแข็งทื่อช่วยชีวิตนี้ก็ไม่มีทางรวบรวมจวนโหได้ไอ้ลูกไม่มีพ่อนี่กล้าอย่างเกียรติข้าถึงเพียงนี้วันนี้ข้าไม่ตบหน้าไอ้พระเอกเนี่ยย่อยยับข้าก็ไม่ขอแซววันนี้ต่อไปท่านวูไม่ยิ้มแล้วหรือด้วยนิสัยไม่ชอบยิ้มโอ๊ยใบหน้าของท่านแข็งทื่อแล้วนี่สวรรค์เมตตาจริงๆท่านหญิงเฉินอั้นใช้บัญชีที่ไม่มีมูลความจริงคิดจะให้ข้ายอมรับมันไม่น่าขันไปหน่อยหรือของบางอย่างในบัญชีพันตำลึงทองก็ยากจะหาได้การจะตรวจสอบที่มาก็ง่ายมากตัวอย่างเช่นผ้าไหมเมียคาลอยไข่มุกตงจูและจี้หยกข่าวเนื้อแกะที่เอวของท่านนั่นนี่คือสิ่งที่ท่านต่องของพวกเราตั้งใจเลือกสรรอย่าได้หลงกลอุบายของคนเลวถามผู้มีในยามนี้เด็ดขาดข้าไม่เชื่อเด็กขาดผู้หญิงของข้าเป็นสตรีที่หญิงทรนงในศักดิสีจะต้องการของจากจวนชินอองได้อย่างไรของที่ออกจากจวนฉิงอองล้วนมีใบสำคัญเป็นหลักฐานหากยงอั้นหัวและทุกท่านไม่เชื่อก็สามารถตรวจสอบได้อย่างเช่นการเปลี่ยนชื่อของร้านเย็นจือการเปลี่ยนชื่อร้านค้าล้วนต้องแจ้งต่อทางการเรื่องนี้ดูเหมือนว่าท่านเจ้าเมืองจะเป็นผู้จัดการด้วยตนเองท่านเจ้าเมือง
ใช่แล้ว การยังจื้อที่อยู่ทางตะวันออกของเมือง แต่ก่อนเป็นกิจการของจวนฉินอ๋อเมื่อเดือน5ก็กลายเป็นของยงผู้หญิงของยงอนาโวแล้ว ไม่คิดเลยว่าฮู้หญิงยงอันจะลอบรับของขวัญล้ำค่าเช่นนี้จากฉินจิวโจว ใช่ นี่มันหลายอย่างอายเกินไปแล้ว ปกติยังบอกว่าชินอ๋องบังคับนาง หรือว่าที่จวนหยงอันโหปกติใช้จ่ายหรูหราล้วนเป็นเงินของจวนฉินอ๋อเรื่องพวกนี้เห็นได้ชัดว่าฉินจิวโจวเต็มใจให้เอง ตอนนี้กลับให้เด็กมาเปิดโปงเรื่องนี้ จะนับเป็นลูกผู้ชายได้อย่างไร จวนอ๋องของเราใจกว้าง วันนี้ก็ไม่ได้มาทวงหนี้เจ้า เพียงแต่ว่าต่อไปเสด็จพ่อต้องเลี้ยงดูข้าใช้เงินเปลืองมากเกรงว่าจะไม่มีเงินให้ฮูหญิงของเจ้าแล้ว เจ้าช่วยบอกนายได้หรือไม่ ว่าอย่ามาขอเงินจากเสด็จพ่อของข้าอีก ข้าลงคงขายนะ ชินอ๋องรักแต่ไม่สมหวัง ถึงกับให้เด็กน้อยอย่างเจ้ามาใส่ร้ายฮูหยินของเรา วิธีการช่างต่ำชาสิ้นดี เจ้า เห็นใจที่เจ้ายังย่อไหวเปิ่นจื้อจะให้โอกาสเจ้าพูดใจเยี่ยงคนอีกครั้ง ท่านเสนาบดีชวี ท่านมาเป็นพยานหน่อยที่หอเซียนเว่ยผู้หญิงโยงอันใช้อำนาจบาดใหญ่ คนที่ต้องกล่าวขอขมาคือหยงอันโหวหรือว่าเป็นท่านอ๋องของพวกเรา ท่านเสนาบดีชวี ท่านว่าอย่างไร ต้องขอขมาของชินอ๋องช่างล้ำค่ายิ่งนัก หายังมีเรื่องเช่นนี้ด้วยหรือ นี่เป็นเพียงของขอขมาใช่ฉิงอ๋อคิดไปเองฝ่ายเดียวข้ากับผู้ยินของข้าไม่รับรู้ใดๆทั้งสิ้น เฮ้อย่าพึ่งไปข้ายังพูดไม่จบนะ อย่าลืมใช้หนี้ด้วยเล่า ฉิงจิ้วโจเจ้ามันเพี้ยมหานัส เจ้าคิดว่ามันน่าสนุกมากหรือ ไม่รู้ว่าเจ้ากำลังพูดเรื่องอันใด วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดองค์หญิงใหญ่เปิ้นหวังไม่อยากถือสาขาความกับเจ้า เหตุใดสายตาของพวกเขาจึงได้ประหลาดนะเอาแต่จ้องมองปืนหวัง เด็กคนนี้กำเริบอีกแล้วหรือว่าไปร้องเพลงเปิดการแสดงต่อหน้าทางกำนันหรือว่านางเพิ่งจะสร้างสายสัมพันธ์เตรียมการจะรวบรวมแผ่นดินแล้ว การหม่อมยังใส่ซื่อเกินไป จิตใจดีเกินไป และรักษาหน้าตาเกินไปนัก รองเสนาบดีกรมคลังความละโมบของเขา ความแน่หนาของเขาหาได้ยากในใต้หลาเหตุใดถึงทำให้เขารู้สึกว่าตนเองใส่ซื่อจิตใจดีได้ กินโอ่งใต้เท้าพระองค์ทรงทนต่อความขับข้องใจมามากมาย แต่ยังคงสามารถต่อคำคารหานินทาจากภายนอกอย่างนิ่งเงียบช่างมีคุณธรรมสูงส่งมีน้ำใจและคุณธรรมยิ่งหนักเป็นข้าร้อยที่ดูเบาพระองค์ไป ท่านหลี่เกิดเรื่องกันใดขึ้นกันแน่ข้าน้อยสมควรตายข้าน้อยผิดไปแล้วพะยะค่ะท่านองค์ข้าน้อยผิดไปแล้วพะยะค่ะข้าน้อยผิดไปแล้วพะยะค่ะเข้าใจท่านองค์ผิดไปข้าน้อยผิดไปแล้วพะยะค่ะฮูหญิงท่านฮูเหตุใดจึงกลับมาเร็วนักหรือว่าไปมีเรื่องกับฉินจิวโจวมาอีกแล้วเขาโตแยกข้ามานานแล้วสลัดอย่างไรก็ไม่หลุดเจ้าก็ไม่ต้องไปสนใจเขาก็สิ้นเรื่องเขานัดเจ้ามีใช่เจ้านัดเขาหรอกหรือนี่ท่านทำอะไรโยนป้ายหยกที่ข้ามอบให้ท่านทิ้งป้ายหยกชิ้นนี้ฉินจิวโจวมอบให้เจ้าสินะเจ้าไม่ได้โอ้อวดหรือว่าฉินจิวโจวเป็นสุนัขของเจ้า
บอกว่าเขาคอยพัวพันเจ้า เจ้ารู้หรือไม่ว่าไอ้ลูกนกคอกนั่นวันนี้มันมาทวงหนี้ข้าต่อหน้าทางกำนันของที่เจ้าเคยเอาไปจากจวนฉินอ๋องถูกประกาศออกมาต่อหน้าผู้คุณ ต่อหน้าผู้คุณ ตอนนี้ทั่วทั้งเมืองหลวงต่างก็รู้กันว่าเจ้าเป็นหญิงเพชรยาทำให้ข้ายุงอันโหวต้องถูกสวมเขาอย่างน่าอัปยศแผนการล้วนเป็นกลอุบายของชินจิวโจท่านหูอย่าได้เชื่อเป็นชินจิวโจที่ใช้เล่ห์กลเพื่อทำให้เราสองสามีภรรยาบาดหมางกันไปจัดการสาสางกับผู้หญิงว่าเอาของจากจวนฉินอ่งไปเท่าไหร่เครื่องประดับและของเก่าให้คืนไปโดยตรงส่วนร้านค้าและของอื่นๆให้คืนเป็นมูลค่าที่เท่ากันห้ามขาดแม้แต่อีแปะเดียวเราจะรีบไปเดี๋ยวนี้ไม่ล้วนเป็นชินจิวโจที่ยัดเยียดให้ข้าเองท่านเคยเห็นเขาหน้าด้านมาทวงคืนหรือจวนฉินของใหญ่โตปานนั้นจะขายของแค่นี้เชียวหรือหากคืนไปกลับจะทำให้เราดูใจแคบเจ้ารู้หรือไม่ว่าพวกเขาพูดถึงข้าว่าอย่างไรคนที่แม้แต่ภรรยาตัวเองก็เลี้ยงดูไม่ได้เรื่องเสื้อผ้าอาหารการเป็นอยู่ล้วนต้องพึ่งพาฉินจิวโจไอ้คุณนายข้าไอ้ขี้ขลาดข้าไม่สนว่าเจ้าจะใช้วิธีใดไปทำให้ฉินจิวโจชี้แจงเรื่องนี้ให้กระจ่างมิฉะนั้นตำแหน่งฮูหยินย่งอันโหวของเจ้าก็ไม่ต้องนั่งแล้วระบุเจ้าออกมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าไม่ได้บอกด้วยว่าในครั้งนี้ชินจิวโจจะเป็นได้แค่สุนัขของข้าเขากล้าดียังไงมาทำลายชื่อเสียงของข้าระบุเจ้าผู้สี่หายไปไหนฉินจิวโจรักขันโกที่สุดเจ้าไปสอนเขาสิว่าควรจะพูดอย่างไรใช่ยังมีหันเกออีกคนฉินจิวโจรักขันเกอดังลูกไม้ไส้ต้องช่วยข้าแน่นอนเพียงวาจาของท่านหญิงน้อยก็ทำให้คนของจวนยงอันโหรีบนำของมาส่งคืนทั้งคืนนี่จะต่างอะไรกับการตบหน้าท่านอ๋องโดยตรงดังนั้นพวกเจ้าก็นำเรื่องระหว่างเปิ้นหวังกับซีชิงที่คบหากันอย่างลับๆมาหลายปีไปเปิดโปงต่อหน้าสาธารณชนทั้งหมดเจ้าเด็กน้อยด้วยเล่ห์กลอันล้ำลึกของเฟินจื้อคงจะหลงจนหัวปักหัวปั๊มแล้วสินะไม่เพียงทวงความสูญเสียของจวนอองกลับมาได้ทั้งหมดตอนนี้ทุกคนต่างด่าทอไปซีชิงว่าหน้าหนาและยังอายเป็นหญิงเพศยาน่าสงสารที่เจ้ามอบใจให้ผิดคนถูกปั่นหัวจนงูหัวไม่ขึ้นแย่แล้วท่านอ๋องคุ้มคลั่งแล้วดูยาวีเร็วเข้าท่านหญิงน้อยรีบหนีไปเดี๋ยวก่อนเซียวชินเขาคลั่งไปแล้วท่านอ๋องไม่ค่อยทำร้ายคนท่านหญิงน้อยอย่ากลัวไปเลยเขาแค่ควบคุมตัวเองไม่ได้ข้าจะปกป้องทีมากเจ้าต้องเป็นบารมีแบบนี้สิแค่ยกมือก็พลิกฟ้าคว่ำปฐพีมาลายซิ่งเป็นท่องดีนี่สิถึงจะสมศักดิ์อีสีสุดยอดตัวร้ายบารมีอันบ้าคลั่งและน่าเกรงขามเสี่ยวฉินเสี่ยวฉินในที่สุดก็ดูเหมือนตัวร้ายขึ้นมาหน่อยเขาทำได้อย่างไรโอ้เป็นยานี่เองเอายามาให้ข้าก็อยากได้ท่านหญิงน้อยนี่คือยาหน้าพายะค่ะไม่ใช่ลูกกวาดเปิ่นจื้อหรูของธรรมดาสามัญอย่างลูกกวาดจะคู่ควรให้เปิ่นจื้อกินได้อย่างไรถ้าสมควรกินยาอันน่าตื่นตาเช่นนี้เอามาให้ข้าปากบ้าเอ้ยรีบกลืนสิไม่นะยาของข้าออกมาท่านอ๋องเฮ้ยท่านอ๋องไม่ได้คุ้มคลั่งเช่นนี้มานานแล้วท่านอ๋องซื่อจือแห่งหยงอันโหวมาถึงแล้วพะยะค่ะปล่อยให้ข้าจัดการเองจับตัวเขาไว้ให้เปิ่นจื้อไปบอกให้ไปซีชิงมาไถ่ตัวคุณปล่อยเขาไปเดี๋ยวนี้เจ้าค่ะ ท่านหญิงน้อยเด็กดีนะพะยะค่ะอนุมารวยให้ท่านออกเถอะนะพะยะค่ะข่าวหน้าบอกจะรั้งตัวคุณไว้ให้ได้พะยะค่ะอิงจิวโจ
จ้ายังไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงไปจีชิงคนนั้นเอาแต่ได้ฝ่ายเดียวแล้วยังทำไม่ดีกับเจ้าอีกไม่แค่คนดีอะไรเลยข้าแค่อดไม่ได้ที่จะสั่งสอนนางสักหน่อยในอนาคตเมื่อข้าได้เป็นจักรพรรดินีเจ้าอยากได้อะไรข้าก็จะให้เจ้าทุกอย่าง ปล่อยข้า ไม่ถ้าเจ้าไม่สั่งคนไปจับตัวชื่อจื้อจากจวนหัวมาข้าจะจับเจ้าโกนหัวเดี๋ยวนี้ให้เจ้าไปบวชเป็นพระเสียเลยอะไรทุกคนพาข้าไปดูหน้าชื่อจื้อน้อยนั่นหน่อยสิพระราชินอ๋อเหตุใดยังไม่มาอีกตอนนี้ท่านออกไม่สะดวกรับแขกพะยะค่ะเชิญคุณชายน้อยกลับไปก่อนพะยะค่ะพระราชินอ๋อมีธุระหรือยังข้าไปเล่นที่สวนหลังก่อนแล้วกันชื่อจื้อท่านอ๋องหมายความว่าให้ส่งท่านกับจวนหยงอนูไปก่อนพะยะค่ะอะไรล่ะท่านอาไม่ได้ให้ข้าอยู่ต่อหรือไอ้บ่าวชั่วเจ้ากล้าหลอกข้างั้นหรือหยุดมากล้าดีอย่างไรมาตีคนของข้าบังอาจท่านอ๋องท่านหญิงน้อยเล่าท่านหญิงน้อยอยู่ที่โถงด้านหน้าพะยะค่ะไปเข้าเฝ้าชื่อจื่อแล้วแย่แล้วท่านเกอช่างหลายเดียงสารนะอยากให้ดุนด่วนรังแกเอาได้ท่านอ๋องที่แท้เจ้าก็คือไอเด็กนอกคอกนั่นเองสินะชื่อจื้อปวดสำรวมวาจาด้วยนานมากแล้วที่ไม่มีคนกล้าพูดกับเปิ่นจื้อเช่นนี้เจ้าเด็กน้อยเจ้ากล้ามากเจ้าว่าอะไรนะเจ้าคงไม่ได้เล่นตัวอยู่หรอกล่ะเปิ่นจื้อมีแม่แมวป่าให้ต้องจัดการอยู่แล้วคุณอย่างเจ้ายังไม่ถึงขั้นที่จะดึงดูดความสนใจของข้าได้หรอกมีหน้าเล่าพี่สู้ขังถึงบอกว่าเจ้าเป็นเด็กบ้านนอกก็แค่ไพร่ที่โตมาจากปากเขาช่างหยาบคายไร้มารยาทเสียจริงเจ้าลูกนอกโคกกล้ามาต่อกรกับข้าหรือจะลูกนอกโคกหรือไม่ข้าไม่สนเป็นจื้อไม่ได้สนใจในตัวเจ้าแค่จำไว้ว่าท่านพ่อบ้านคือคนที่เปิ่นจื้อคุ้มครองอยู่เมื่อคู่เจ้าลบหลู่ท่านก็เท่ากับตบหน้าเปิ่นจื้อสั่นกลัวซะเถอะเจ้าตัวกระจ้อยท่านอาฉินอ๋องถึงกับกำใจเจ้าลูกนกโคกคู่นี้มาลบหลู่ข้าหากเขายังไม่จัดการเจ้าลูกนกโคกนี้ให้ขอขอขมาข้าก็อย่าหวังว่าข้าจะย่างเท้าเข้ามาในจวนโอนี่แม้แต่ก้าวเดียวและอย่าหวังว่าจะได้พบหน้าท่านแม่อีกหากท่านพ่อจับข้ามัดไปส่งให้เจ้าคิดจะทำอะไรแล้วจะทำอะไรข้าได้ถึงตอนนั้นข้าจะสั่งให้เบาไพ่กรีหน้าเจ้าให้เสียโฉมฉีกกระชากเสื้อผ้าเจ้าออกและเอาตัวเจ้าไปแขวนประจานที่ประตูเมืองให้ผู้คนเที่ยงกินเพื่อความสำราญถึงตอนนั้นข้าจะสั่งให้บ่าวไพร่ขูดใบหน้าของเจ้าฉีกเสื้อผ้าของเจ้าแล้วจับเจ้าไปแขวนไว้ที่ประตูเมืองให้ผู้คนเที่ยงกินเพื่อความสำราญชื่อจื่อโปรดระวังวาจาท่านหญิงเป็นหึงท่านหญิงเฉินอันที่ฝ่าบาททรงแต่งตั้งเป็นท่านหญิงแล้วอย่างไรอย่าคิดว่าได้เข้าจวนฉินอ่องแล้วจะกลายเป็นหงขึ้นมาได้เจ้าลูกนกคอตอนที่เจ้าอดอยากหนาวเหน็บอยู่ข้างนอกนั้นคงลำค่าที่เสด็จอาชิมอกประทานให้ข้าตั้งใจโชว์ที่ไหนบ้างที่ไม่พอซื้อชีวิตอีนางแพทย์ยาอย่างเจ้าได้ถึง10 ชีวิตภูเขาทองภูเขาเงินที่พ่อข้าส่งให้เจ้าก็แค่เพราะเห็นว่าแม่ลูกเจ้าน่าสงสารเจ้าคิดว่าเขาบริจาคคือความโปรดปรานจริงๆหรือพูดจาเหลวไหลเขาเป็นหมาของแม่ข้าเขาพูดเองกับปากว่าจะมอบกิจการทั้งหมดของจวนอ๋องให้แกข้าชื่อจื่อคำพูดนี้ใครเป็นคนสอนเจ้าก็ต้องเป็นแม่ค้าที่สอนสินางบอกว่าเสด็จอาชินอ๋องวู่เง่าดังหมูสมควรแล้วหากข้าได้ยินจากปากของเจ้าแม้เพียงครึ่งคำที่ดูถูกเสด็จพ่อของข้าระวังเปิ่นจื้อจะฉีกปากของเจ้าแล้วตัดลิ้นของเจ้าทิ้งเจ้าหากเจ้ากล้าแต่ต้องข้าจริงเสด็จอาชินอ๋องจะต้องขับไล่เจ้าออกจากจวนแน่เสด็จอาชินอ๋องเชื่อฟังท่านแม่ของข้าทุกอย่างไม่มีทางปล่อยให้ลูกนกเข้าแก่งเจ้าแต่ต้องข้าแม้แต่ปลายผมอย่างนั้นหรือเสด็จพ่อเจ้าว่าใครเป็นลูกนกโคกท่านอาท่านอามาถึงตั้งแต่เมื่อใดไม่เป็นไรก็แค่บอกว่าถูกเจ้าลูกนกโคกนั่นยั่วจนข้าพังปากไปท่านอาอินดูข้ามาแต่ไหนแต่ไร
ท่านอาข้าคิดถึงท่านเหลือเกิน เจ้าไม่ได้อยากพบข้าหรอกหรือ ตอนนี้ก็ได้พบแล้ว เชิญกลับไปได้แล้ว ท่านอาเมื่อครูเจ้าลูกนกโคกนี่พูดจาหยาบคายกับข้าท่านจะไม่ให้ความเป็นธรรมกับข้าหรือให้ความเป็นธรรมหรือให้ความเป็นธรรมกับคนที่พวกเจ้าแม่ลูกเรียกว่าโง่เง่าดั่งหมูที่ยอมให้ใครเชื่อเฉินได้ตามใจหรือท่านอ๋องในที่สุดก็ทรงตาสว่างเห็นท่าตัวแท้ของคุณเองและคุณแล้ว เป็นเจ้าลูกนกโคกนี่ที่ทะเลาะกับข้าถึงได้พังบาดไปเวินหลวนคือองค์หญิงเฉินอันที่ฝ่าบาททรงแต่งตั้งด้วยพระองค์เองหากว่ากันตามยศศักดิ์นี้เจ้าคือเบื้องล่างร่วงเกินเบื้องสูงถือเป็นการไม่เคารพอย่างยิ่งหากว่ากันตามความใกล้ชิดเวินหลวนคือลูกสาวของข้านางจะพูดหรือทำอะไรย่อมมีข้าผู้นี้คอยปกป้องพ่อคุณทำคนนี้พ่อจะปกป้องคนของตัวเองก็ดูใช้ได้อยู่เหมือนกันนะใครก็ได้但切记กับจวนท่านอาท่านใจร้ายทำร้ายจิตใจข้าได้หลงโคไม่อยากเจอหน้าท่านแม่อีกแล้วหรืออยากเอาแม่ของเจ้ามาข่มขู่ข้าอีกไปพ่อคุณงูตาสว่างเห็นค่าตัวแท้ของคุณเวลาคุณเสียทีก็ถือว่ารักษาเงินเก็บก้อนสุดท้ายไว้ได้ท่านอ๋องไม่เป็นไรนะพะยะค่ะหลายปีมานี้เปิ่นหวังทำผิดมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยใช่หรือไม่หลายปีมานี้เปิ่นหวังทำผิดมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยหรือท่านอ๋องข้าฟังคำพูดของซีชิงไม่คิดตะกุมอำนาจราชสำนักอีกกลับไปสนับสนุนไทจื้อสิ่งที่ได้กลับมาก็เป็นการเย้าเย้ยและเหยียบย่ำเปิ้นหวังเกลียดชังทุกคำพูดที่เสแสร้งเปิ้นหวังกดความโหดเหี้ยมในใจไว้ปล่อยพวกคุณไปแต่พวกเขากลับไม่เคยปล่อยข้าไปท่านอ๋องแผนสวรรค์ไม่ยุติธรรมก็ทลายสวรรค์นั่นเสียหากปัทภีไม่ลาเปรียบก็เหยียบแผ่นดินให้ราบหากมีคนเสแสร้งใส่เจ้าก็กระชากหน้ากากจอมปลอมของมันซะลูกไม่สั่งสอนเป็นความผิดของพ่อแม่เด็กนักสู้นี้ยามแกลติจวนชิงอองของข้าอย่างไรเจ้าก็เห็นกับตาเจ้ายองซีโรราบเองหรือว่าจะให้คุณทั้งจวนอ๋องเป็นสุนัขไปพร้อมกับเจ้าด้วยท่านอ๋องยังไม่บ้าไปอีกหรือเปิ่นจื้อมีแผนลือรออีกสักพักเราเปิ่นจื้อผสมดินระเบิดให้ได้มากพอก็จะไปตำหนักเฉียนเอาวิงกับเจ้าระเบิดความจอมปลอมทั้งหมดให้สิ้นซากยังมีราษฎรเปิ่นจื้อก็มีแผนหนึ่งสามารถควบคุมทหารองครักษ์ลักพาตัวคนใกล้ชิดของถูกบ้านคนเสแสร้งที่สุดคุณที่อ่อนแอให้แขวนไว้บนกำแพงเมืองพื้นที่แข็งแรงส่งไปชายแดนยั่วยุให้แคว้นข้างเคียงเปิดศึกถึงตอนนั้นใต้ล้าที่เจ้าเกลียดชังก็จะกลายเป็นทะเลพึงในทันทีความอมหิโหดเหี้ยมของท่านหญิงน้อยช่างสิบเก่งกาจยิ่งกว่าอาจารย์ตัวใต้หลาไม่มีใครเทียบได้เลยท่านอ๋องทำสีหน้าเช่นนี้คงไม่ได้จะถูกเกลี้ยกล่อมหรอกนะคนทั้งใต้หลาก็ไม่ทำผิดต้องคาดเพียงนั้นขวางหูขวางตาเจ้าข้าทิ้งแล้วจะเป็นไรไปผู้ที่ด่าเจ้าวางแผนเล่นงานเจ้าโยยุยเจ้าใบหน้าที่เสแสร้งและน่ารังเกียจเหล่านั้นเจ้าไม่อยากให้พวกมันอยากอยู่ก็ไม่ได้อยู่อยากตายก็ไม่ได้ตายจริงๆหรือขอเพียงเจ้าต้องการเปิ่นจื้อก็ช่วยท่านได้ตอนนี้บอกคำตอบของเจ้าให้ข้ารู้ตอนนี้บอกเปิ่นจื้อมาคำตอบของเจ้าใช่ต้องแบบนี้สิเย็นชา3 ส่วนลูกเล่น7 ส่วนสายตาอันเป็นเอกลักษณ์ของตัวร้ายก่อนจะทำลายล้างลูกไม่ต้องกลัวบอกเปิ่นจื้อมาอย่างกล้าหาญความคิดที่แท้จริงในใจของเจ้าเปิ่นจื้อจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอเจ้าเป็นบ้านี่เป็นรหัสลับอันใดลืออ๋อใช่นี่ข้อเสนอของเจ้ายอดเยี่ยมมากบางทีพวกเราอาจจะสร้างลูกระบาดเพื่อทำลายล้างลูกท่านหญิงน้อยท่านอ๋อน่าจะถามท่านว่าป่วยจริงๆหรือไม่ป่วยข้าไม่ได้ป่วยเสียหน่อยเก็บความคิดซึ่งได้คุณธรรมของเจ้าไปเสียเป็นหวังยังไม่คิดจะร่วมสังคมกับเจ้ามันขี้ขลาดเจ้ามันไร้ความสามารถถูกคนรังแกถึงเพียงนี้แต่กลับไม่กล้าแม้แต่จะต่อต้านคนจอมโกงสายพันธุ์เช่นเจ้าเป็นความอัปยศของเหล่าตัวร้ายอย่างข้าเสียจริงเปิ่นจื้อจะถามเจ้าอีกครั้งแผนการของเปิ่นจื้อจะทำหรือไม่ทำเปิ้นหวังว่าโลกนี้ยังคงสวยงามนะ
ท่านหญิงน้อยโปรดระงับโทสะโปรดระงับโทสะ ปันจื้อไม่โกรธลูกในไส้ลูกในไส้ต่อให้โกรธแค่ไหนก็ยังเป็นลูกในไส้เฮ้อ ต่อหานกาชินจิวโจไม่ว่าขอสิ่งใดล้วนได้เสมอ เกิดปัญหาขึ้นที่ไหนกันแน่ เห็นได้ชัดว่าแย่ชิงโชคชะตาของนางเองมาแล้วข้าควรจะลายล้อมด้วยบุกผาเป็นที่เทิดทูนดังจันทราท่ามกลางหมู่ดาวเหตุใดตอนนี้แม้จะหมาที่เชื่อฟังที่สุดยังหลุดออกจากการควบคุมไปได้ท่านใจฉินจิวโจดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งที่ช่วยกระตุ้นให้สติกลับมาแจ่มใสได้ท่านใจฉินจิวโจดูเหมือนจะมีของที่กระตุ้นให้สติสัมปชัญญะของเขากลับมาอะไรกันแน่ที่กระตุ้นฉินจิวโจให้ได้สติกลับขึ้นมาข้าจะควบคุมเขาได้อย่างไรทำไมฉินจิวโจถึงหลุดออกจากบทไม่ทราบสาเหตุแต่เมื่อ10 ปีก่อนตอนที่ไปซีชิงตัวจริงช่วยฉินจิวโจไว้เรียกได้หยดลงบนจี้หยกชิ้นนั้นเรื่องโชคชะตาของนางอีกตัวจริงขอเพียงให้เขาได้เห็นจี้หยกชิ้นนั้นข้าก็จะสามารถกระตุ้นเขาต่อได้ทำให้จิตใจของเขาสับสนใช่แล้วจี้หยกยังมีเจี้ยหยกที่สามารถกระตุ้นฉินจิวโจได้ฉินจิวโจการมีอยู่ของเจ้าก็เพื่อปูทางให้ข้าไม่ยอมเด็ดขาดที่จะให้เจ้าหนีไปจากเนื้อมือข้าฉินจิวโจไม่ได้วันนี้ข้าต้องไปเข้าเฝ้ายามเช้ากับเจ้าด้วยข้าเจ้าไปคิดหาทางว่าจะระเบิดบัลลังก์มังกรของฝ่าบาทได้ยังไงอย่างนั้นหรือข้าวก่อนที่จวนองค์หญิงใหญ่ข้าทางไทยจื้อกับเซียวจริงต้องเสียหน้าพวกเขาจะยอมรับมือด้วยง่ายได้อย่างไรการเข้าเฝ้ายามเช้าในวันนี้จะต้องสาดโคลนใส่ท่านต่อหน้าฮ่องตี้เท่าเป็นแน่คนแก่เลอะเลือนผู้นี้ไปคนเดียวก็มีแต่จะเป็นลูกไก่ในกำมือมิใช่หรือเก็บความคิดของเจ้าไปซะความคิดเล็กน้อยที่เจ้าเล่นนั่นวันนี้เจ้าห้ามไปไหนทั้งนั้นเฝ้าท่านหญิงไว้ให้ดีถ้าปล่อยให้นางหนีออกจากจวนได้ข้าจะเอาลืมเจ้าท่านหญิงน้อยโปรดระงับโทสะท่านองค์คงจะระวังตัวแล้วพะยะค่ะคงไม่ยอมให้ใครชักจูงได้ง่ายๆเหมือนแต่ก่อนแค่ระวังตัวแล้วจะมีประโยชน์อะไรธนูที่โลกยิงนั้นป้องกันยากหาทางให้ข้าเข้าวังให้ได้ท่านหญิงในวังหลวงมีกฎระเบียบเข้มงวดถ้าไม่มีรับสั่งผู้น้อยจนปัญญาแล้วพะยะค่ะจุยเฟิงข้าจำได้ว่าพระมเหสีองค์ปัจจุบันคือพระคณิษฐาแท้ๆของอดีตพระมเหสีใช่หรือไม่หากนับตามลำดับญาติก็คือพระมาตุชาแท้ๆของฉินจิวโจหลังจากอดีตพระมเหสีสิ้นพระชนในการประสูติพระนางก็ตัดสินพระทัยอย่างเด็ดเดี่ยวที่จะเข้าวังมาเพื่อจะปกป้องสายเลือดสุดท้ายของพระเชษฐาภินีไว้พระมเหสีเป็นคนดีมากผู้หนึ่งเพียงแต่ว่าอย่างนั้นก็ถูกต้องแล้วเป็นพันธมิตรชั้นยอดถึงเวลาแล้วที่เปิ่นจื้อจะต้องสร้างอำนาจในวังหลวงบ้างพี่โจเดิมทีข้าไม่คิดจะแก้ต่างผู้บริสุทธิ์ย่อมบริสุทธิ์ในตนเองแต่ที่พวกเขากล่าวหาไม่ใช่แค่ข้าเพียงผู้เดียวแต่ยังอาศัยชื่อของข้าคือเหยียบย่ำความจริงใจทั้งหมดของท่านชิงฉิงเป็นเช่นนั้นจริงๆหรือที่เจ้าให้ข้าชี้แจงความจริงเป็นไปเพื่อข้าแต่เพียงผู้เดียวจริงๆหรือพี่โจคำพูดของท่านหมายความว่าอย่างไรบัดนี้ข้าไม่เหลือผู้ใดให้พึ่งพิงมีเพียงท่านเท่านั้นตอนนี้ข้าไม่มีที่พึ่งพิงแล้วมีเพียงเจ้าในอดีตทุกครั้งที่เจ้าร้องไห้เปิ้นหวังก็รู้สึกเล่ากับฟ้าจะถล่มเปิ้นหวังคิดว่าเป็นเพราะเปิ้นหวังไร้ความสามารถจึงทำให้เจ้าต้องเจ็บช้ำหากข้าได้ยินจากปากของเจ้าอีกแม้เพียงครึ่งคำที่ดูหมิ่นพ่อของข้าระวังว่าเปิ้นจื้อจะฉีกปากของเจ้าแล้วตัดลิ้นของเจ้าทิ้งตอนนี้พ่อข้าได้มองหล้วนๆเปิ้นหวังถึงได้รู้สึกว่าเด็กที่ไม่มีที่พึ่งพิงอย่างนางยังกล้าที่จะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมแต่เจ้าผู้หญิงยงอันโหกลับบอกว่าตนเองไม่มีที่พึ่งพิงฉินจิวโจเปลี่ยนไปแล้วจริง
หรือว่าเจ้าลืมความสัมพันธ์เก่าก่อนของเราแล้ว เจ้าลืมแล้วหรือว่าข้าก็เคยช่วยชีวิตเจ้าไว้เจ้าคือผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตเปิ้นหวังเป็นเปิ้นหวังเองที่ติดฝังเจ้าเปิ้นหวังจะชดเชยให้เจ้าเองเด็กนอกคอกนั้นมีผลต่อจิตใจของฉินจิวโจ้แล้วต้องรีบกำจัดให้สิ้นซาก เสด็จพ่อทุกสิ่งที่ลูกทำเพื่อผู้หญิงยงอโนล้วนทำไปด้วยความเต็มใจมิได้มีผู้ใดบงการหรือชักจูงผู้หญิงยงอันโหเพราะเกรงกลัวในฐานะของลูกจึงจำใจต้องรับของเหล่านั้นไว้ทุกอย่างเป็นความผิดของลูกเองพะยะค่ะนี่มันเรื่องอะไรกันให้ตายสิยอมลดตัวให้มัวหมองถึงเพียงนี้สลักคำว่าสุนัขกลับใช้เข้าไปในกระดูกแล้วจริงๆเรื่องหลักๆคล้ายๆไม่ควรค่าแก่การใช้งานใหญ่เราหลงเชื่อข่าวลือหลงเชื่อความปาลดนาครั้งเดียวของจิวโจใช้กำลังบังคับเปี้ยนชิงไปซีชิงแต่สุดท้ายลูกของเรากลับเป็นคนที่ถูกปั่นหัวไปซีชิงทำกับโจเช่นนี้ไทเจอร์ไม่รู้จริงๆเสด็จพ่อมี4พระพักเช่นนี้ต้องทรงผิดหวังในตัวฉินจิวโจอย่างสิ้นเชิงเป็นแน่ฉินจิวโจวันนี้คือวันตายของเจ้าขอเสด็จพ่อทรงโปรดพิจารณาเสด็จพี่ต้องทำไปเพราะความรักเป็นแน่ไม่ได้มีเจตนาข่มขู่ผู้หญิงยงอโลโหขอท่านโปรดเห็นแก่สายเลือดโปรดละเว้นสักครั้งให้เรื่องนี้จบลงเถิดไทเจอร์เจ้าคิดว่าเรื่องนี้เป็นความผิดของฉินองจริงๆหรือฝ่าบาทเป็นกระหม่อมที่ปกครองคนในบ้านไม่ดีเองขอฝ่าบาททรงลงอาญาพะยะค่ะในเมื่อเจ้ายอมรับผิดเองก็ให้หลิบเงินเดือน3 ปีปลดจากตำแหน่งหน้าที่ทั้งหมดกับจวนไปสำนึกผิดตำแหน่งหน้าที่ทั้งหมดอำนาจบัญชาการค่ายทหารชาญเมืองก็เท่ากับยกให้คนอื่นไม่ใช่หรือปกติฝ่าบาทจะลงโทษแต่ฉินจิวโจไม่เคยต้องมีจ้วนโหเลยหรือว่าฉินจิวโจแอบทูลยุยงฝ่าบาทลับหลังเสด็จพ่อทำเช่นนี้เท่ากับตัดแขนข้าไปข้างหนึ่งเสด็จพ่อคิดจะเข้าข้างฉินจิวโจหรือเสด็จพ่อผู้หญิงยงอันโหวประพฤติตัวไม่เหมาะสมความประพฤติเสื่อมเสียไม่คู่ควรเป็นภรรยาขุนนางเสด็จพ่อฝ่าบาทไม่ได้พ่อยาค่ะหากมีราชองค์การให้ยาค่ะซิงต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้แน่เจ้าหมกยังคงหลงงมงายไม่เลิกในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ให้หงเฮาส่งแม่นงสอนสั่งไฟให้นางไปเรียนรู้หลักการเป็นสตรีที่ดีและกฎของสตรีเสียนอกจากนี้ถ้าได้ผู้หญิงแห่งจวนหยงอันโฮอบรมลูกสักใครไม่เข้มงวดให้ถอดถอนยศศักดิ์ให้หงเฮามีราชเสานี้ต้องมีไปโซยี่อบรมสั่งสอนบุตรสาวไม่ดีลดตำแหน่งลง3 ขั้นลูกหลานตระกูลไปผู้ชายห้ามรับราชการทหารหรือเป็นขุนนางผู้หญิงห้ามเข้าวังหลวงหรือจวนอ๋องจวนยงอันโวก็เช่นกันแล้วหานกือล่ะเสด็จพ่ออย่างทรงมีความผูกพันฉันพ่อลูกกับฉินจิวโจอยู่เก็บฉินจิวโจไว้ไม่ได้แล้วฉินจิวโจเจ้านี่มันจริงๆเลยยังจะขอความเมตตาให้ไปซีชิงอีกฉินจิวโจเจ้ามันร้ายกาจนักยังจะขอความเมตตาให้ไปซีชิงอีกท่านหญิงน้อยเสด็จมาได้ยังไงปืนจื้อมาเยี่ยมเสด็จป่าระหว่างทางได้ยินขุนนางพูดกันว่าเจ้าขอความเมตตาให้ไปซีชิงอีกแล้วปืนจื้อเลยแวะมาดูสิหน่อยแต่ว่าได้ยินว่าไปซีชิงกับเซียวจิงทั้งตระกูลต้องรับเคราะห์กรรมอะไรกันใบหน้าของเจ้าที่อยู่เบื้องพระพักตร์ฝ่าบาทใช้ไม่ได้ผลแล้วหรือจอบว่านไม่เอาเพคะหม่อมฉันยังจะเข้าเฝ้าเสด็จป่าหงเฮาก็ทรงเป็นเสด็จป้าแท้ๆของท่านหญิงน้อยมีที่ไหนกันที่มาถึงแล้วแต่ไม่เข้าพบยามบอกว่าราชการเช้ามีโอกาสสร้างสัมพันธ์มากมายเจ้าไม่อยากควรลงวังหลวงก็แล้วไปหรือว่าแม้แต่การรวบรวมหุบปากต่อหน้าทางกำนันเช่นนี้เจ้าอยากจะตายก่อนการใหญ่สำเร็จหรือตอนที่ท่านออกยังหนุ่มยังห้าวหาญก็เคยพูดจาเหลวไหลว่า
จะชิงบัลลังก์มังกรไม่ใช่น้อย สิ่งใดทำให้ท่านอ๋องรอบคอบถึงเพียงนี้ เป็นความร้ายกาจของท่านหญิงน้อยผู้นี้หรือไม่ต้องหนักคุณหนีเถอะเหมือนล่าจริงๆพี่หญิงใหญ่ของข้าก็มีหน้าตาเช่นนี้พี่หญิงใหญ่มาหาข้างั้นหรือ ดูท่าแล้วแค่คุมคล้ายกับพองเฮาองค์ก่อน8-9 ส่วนพี่หญิงใหญ่ในที่สุดเจ้าก็ยอมมาหาข้าสู้ๆข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกินสู้เด็กดีข้าอยู่นี่เด็กดีเราอยู่นี่เช็ดน้ำตาเสียเรายังไม่ตายพูดจาเลวไหลอะไรเจ้ายังไม่ตายก็จริงแต่ก็ใกล้เคียงแล้วไทจือโหดเหี้ยมอำมหิตถึงเพียงนี้ต้องกำจัดให้สิ้นซากถึงจะยอมลามือโดยเฉพาะเจ้ายังมีทายาทอีกสถานการณ์ในตอนนี้ฝ่าบาททรงโปรดปรานหลวนถึงเพียงนี้พวกเขาจะยอมลามือได้อย่างไรน่าแค้นใจนะเปิ่นกงก็ไม่อาจช่วยเหลืออะไรพวกเจ้าได้จนบัดนี้แม้แต่อำนาจปกครองฝ่ายใดก็ยังมีอาจทวงคืนกลับมาได้อำนาจปกครองฝ่ายใดอยู่ในมือใครหรืออยู่ในมือของพระสนมเฟิงนางจิงจอกนั่นเอาแต่ยั่วยวนฝ่าบาททำให้เปิ่นกงที่เป็นถึงครองเฮาผู้เป็นใหญ่ในวังหลังต้องกลายเป็นคนมีแต่ชื่อยังต้องอยู่ใต้อานัตของนางอนุคนหนึ่งเลวไหลสิ้นดีด่วนอย่ามาโหเลยแต่ก่อนเป็นเปิ่นกงที่ไม่ลงมือทำอะไรเองแต่ตอนนี้มีล้วนแล้วเปิ่นกงจะสู้ก็จะสู้เพื่ออนาคตของเจ้าให้ได้ไม่คิดว่าของเฮาคนนี้จะดูมีอนาคตกว่าชินจิวโจเยอะรู้จักสร้างอำนาจให้ตัวเองแค่ต้องให้เปิ่นจื้อชี้แนะฝึกฝนอีกหน่อยฝ่าบาทเสด็จหม่อมฉันถวายพระพรฝ่าบาทฝ่าบาททรงเลิกว่าราชการแล้วหรือเพคะโทษนิดเพคะยิ่งปีพระโอษฐ์ของพระองค์ค่อนข้างแห้งมาเพคะดื่มชาให้ชุ่มคอสักหน่อยแม่หนุ่มโยวีเป็นไปได้อย่างไรปืนกุ้งให้คุณล้มตำหนักคุณหนีไว้จนแน่นหนาราวกับถังเหล็กแม้แต่แมลงวันก็บินเข้ามาไม่ได้แถมจึงมียาพิษปากฝุ่นเข้ามาได้สู้ครั้งนี้ก็ไม่จำเป็นต้องสู้ให้ถึงที่สุดรอให้เปิ้นจื้อรวบรวมโรงเรียนอนุบาลได้ก่อนแล้วจะยกให้เจ้าดูแลไม่ถือว่าเป็นฝีมือละกันคงเจ้องค์นี้คงไม่เข้าใจผิดว่าสู้ๆจะรอปลงพระชนหรอกนะย่าแล้วนี่ยังไม่ถึงเวลาต้นที่เปิ้นจื้อจะสังหารมังกรแล้วขึ้นครองบัลลังก์เรื่องเช่นนี้มิใช่ครั้งแรกท่าทีไม่สำรวมมารยาทและกฎระเบียบที่เรียนมาหายไปไหนหมดมีแม่ให้กำเนิดแต่หลายคนอบรมสั่งสอนเป็นเช่นนี้มาตลอดพี่หญิงที่น่าสงสารของข้าจิวโจเด็กคนนี้ช่างน่าสงสารนักแล้วหม่อมฉันมิเป็นเช่นนั้นหรือหม่อมฉันที่เป็นถึงคงเฮาไร้ซึ่งอำนาจและอิทธิพลยังต้องถูกนางสนมคนหนึ่งควบคุมคุณข้างนอกไม่รู้จะถักถางหม่อมฉันว่าอย่างไรทำให้จิวโจเด็กคนนี้ต้องพลอยถูกคนอื่นหัวเราะเยาะไปด้วยว่ากันตามจริงแล้วก็เป็นเพราะหม่อมฉันในความสามารถเองก็แค่ไม่ได้พูดใส่หน้าฝ่าบาทเท่านั้นว่าตนเองอยากได้อำนาจปกครองวังหลังรู้อยู่ว่าใช้ฉินจิวโจเป็นหมาแต่เหตุใดคือไม่รู้จักใช้สมองให้มากกว่านี้อีกสักหน่อยนะหลวนเป็นอะไรไปขนมไม่อร่อยหรือฟังจูไปสั่งให้ห้องเครื่องทำมาใหม่ทำให้ท่านหญิงน้อยพอใจให้ได้ไม่ต้องเปิ้นจื้อแค่รู้สึกเพลียเล็กน้อยหากคิดจะรวบรวมใต้หลาก็ต้องร่วมมือกับคนในวังในเมื่อสู้ๆอยากได้อำนาจปกครองวังหลังคืนเปิ้นจื้อก็ต้องช่วยสู้ๆให้ได้ให้จื้อชอบกินอุจจาระ
เราก็ไม่รู้ว่าแม่ของเขามีนิสัยพันนี้ด้วยหรือไม่ชิงหลงท่านคงไม่อยากให้ใครรู้หรอกว่าพระสนมเอกของท่านมีรสนิยมแปลกประหลาดกระมังเมื่อครู่นางเรียกเราว่าอะไรนะเรากับพี่หญิงกลับมามีชีวิตอีกครั้งอำนาจในการปกครอง6 ตำหนักควรมอบให้แก่เจ้าของ6 ตำหนักที่แท้จริงจะเหมาะสมกว่าเปิ่นจื้อจะดูแลร่วมกับสู้เองท่านวางใจเถิดหลวนเป็นเด็กอัจฉริยะมีเจ้าเด็กแสนรู้อย่างหลวนคอยจับตาดูอำนาจปกครอง6 ตำหนักก็มอบให้ของเขาเถอะขอบพระไทยฝ่าบาทเด็กคนนี้เกรงว่าจะสร้างแต่ความวุ่นวายไปทั่ววังหลวงแต่ว่าต่อให้วุ่นวายก็เป็นเรื่องในวังหลวงเกี่ยวอะไรกับจวนฉินอองข้านี้ไทจื้อเข้าข้าง2 สามีภรรยายงอันโหช่างไม่เป็นโลเป็นพายเสียจริงสมควรต้องสั่งสอนเสียหน่อยหวังฟู่พะยะค่ะไปล้างราชองค์การถึงตำหนักยงอันบัดเดี๋ยวนี้เบ่าจะไปถ่ายทอดราชองค์การแก่กุ้ยเฟยที่ตำหนักยงอันเดี๋ยวนี้พะยะค่ะดีมากชิงหลงช่างถูกใจเปิ่นจื้อยิ่งนักเปิ่นจื้อใครสอนให้เจ้าเรียกตนเองเช่นนี้เปิ่นจื้อทำเป็นมาแต่กำเนิดนี่คือสัญลักษณ์แห่งอำนาจคือสิ่งที่แสดงถึงความสามารถทั่วลาไม่มีผู้ใดเหมาะจะเรียกตนเองเช่นนี้ยิ่งกว่าข้าอีกองค์ชาย6เสด็จเข้าเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่เสด็จพี่หลวนใช่หรือไม่ข้าคิดถึงเจ้ามาตั้งนานแล้วเพียงแต่การบ้านที่ห้องส่งพระอักษรหนักหนาจึงไม่มีเวลาออกจากวังไปหาเจ้าเลยทองคำคู่นี้ใช้การไม่ได้แล้วแต่ตัวเล็กนี่ดูไม่เลวเลยไม่เป็นไรขอเพียงเจ้ามีความกตัญญูเช่นนี้ก็พอเจ้าตามเข้ามาไปเจ้ามีความคิดเห็นต่อฉินจิวโจเช่นไรองค์ชายใหญ่และยังเป็นคนเดียวในวังที่เป็นพี่น้องร่วมสายเลือดกับข้าในวังหลวงแห่งนี้ทุกคนล้วนน่ากลัวกูได้อย่างสองแม่ลูกพระสนมเฟิงเสด็จพ่อผู้ไม่เอาไหนมีเพียงองค์ชายใหญ่ที่หนักแน่นและพึ่งพาได้ดูเหมือนสู้จะอบรมมาได้ดีไม่เสียแรงที่เปิ่นจื้อรับนางเข้ามาเป็นพวกแต่ว่าในสายตาของเปิ่นจื้อฉินจิ้วโจรำคาญเจ้าเต็มทนองค์ชายใหญ่เป็นคนเช่นนี้โดยนิสัยข้าเข้าใจเขาท่าทีที่เขาประจบประแจงไปซีชิงนั่นต้องไม่เคยเห็นสิล่ะเจ้าจะยอมอยู่ใกล้ผู้อื่นจริงๆหรือเหตุใดต้องเป็นเจ้าที่ร้องขอความเมตตาจากเขาน้องหญิงอย่าเพิ่งรีบปฏิเสธเปิ่นจื้อชินจิวโจควบคุมไม่ได้เกินไปชินเซียนยังเด็กทั้งยังจิตใจไม่แน่วแน่เหมาะที่จะเป็นหุ่นเชิดระหว่างที่ข้าขึ้นสู่ตำแหน่งลองคิดดูสิหากสามารถกักขังชินจิวโจได้ให้เขาเป็นฝ่ายร้องขอความเมตตาจากเจ้ามันจะสะใจเพียงใดเป็นรู้สายตรงเหมือนกันเจ้าก็แค่เกิดช้าไปไม่กี่ปีเหตุใดจึงต้องถูกเขากดขี่อยู่ขั้นหนึ่งน้องหญิงเป็นอย่างไรขอเพียงร่วมมือกับเปิ่นจื้อเจ้าก็จะสามารถเหยียบไทจื้อให้จมดินและเหยียบฉินจิวโจไว้ใต้ฝ่าเท้าขึ้นสู่อะไรน้องหญิงข้าคิดจะเตือนเจ้าตั้งนานแล้วกักขังปืนว่างเหยียบปืนวางไว้ใต้ฝ่าเท้าคิดไม่ถึงเลยมองไม่ออกเลยว่าเจ้าจะทะเยอทะยานถึงเพียงนี้เจ้าคิดว่าใครๆก็ไร้ซึ่งความทะเยอทะยานเหมือนเจ้าหรือเปล่าประโยชน์สิ้นดีที่เปิ่นจื้อทุ่มเทแรงใจฟูมฟักเจ้าสามารถต่อกรกับองค์ชายใหญ่ที่ดุดันได้ถึงเพียงนี้น้องหญิงก็มีดีอยู่เหมือนกันนะหวังอาจเรียกฝ่ายล้นหนวดเดี๋ยวนี้นางยังเป็นเด็กนะจะปฏิบัติต่อนางอย่างหยาบคายเช่นนี้ได้อย่างไรช่างเลวไหลสิ้นดีเสด็จพ่อพะยะค่ะทรงทราบหรือไม่ว่าเด็กในโอสถของฝ่าบาทกำลังหมายปองบัลลังก์มังกรใต้พระที่นั่งของฝ่าบาทอยู่น้องหญิงรอเดี๋ยวข้าทูลเสด็จพ่อกับเสด็จแม่แล้วว่าจะไปพำนักที่จวนฉินอองสัก 2-3 วันเพื่อจะได้ใกล้ชิดกับน้องหญิงให้มากขึ้นเสด็จพ่อเกรงว่าองค์ชายใหญ่จะรังแกน้องหญิงอีก 2-3 วันนี้ข้าจะเล่นเป็นเพื่อนน้องหญิงเองใครเป็นพี่เป็นน้องกับเจ้าหากล้วนเรียกท่านอารู้สึกเหมือนทำให้ข้ารู้แก่ไปเรียกว่าพี่ชายจะดีกว่าฉินจิวโจซีชิงฮิตได้นางมาอีกแล้ว
เสี่ยชิงวันนี้เสด็จพ่อทรงพระพิโรธข้าพยายามสุดความสามารถแล้ว เจ้าสบายดีหรือไม่ตอนนี้นี่แหละขอเพียงชินจิวโจแสดงท่าทีต่อหน้าผู้คนว่าลุงรักข้าอย่างหัวปักหัวปั๊มข่าวลือก็จะสลายไปเองชินจิวโจอย่าคิดว่าข้าไม่รู้ความคิดในใจของเจ้าก็แค่คิดจะหล่อให้ข้าถูกจวนหยงอันโหรังเกียจแล้วค่อยบังคับแต่งข้าเข้าจวนเสี่ยชิงเหตุใดเจ้าจึงคิดกับข้าเช่นนี้ข้าไม่เคยคิดเช่นนั้นเลยเจ้าอย่าได้คิดเกินเลยข้ากับเซียวจิงรักกันดีในฐานะสามีภรรยาจะต้องคงรักกันจนแก่เท่าแน่นอนต่อให้ต้องตายก็จะไม่มีวันมอบไก่ให้เจ้าข้าทนให้เจ้ามาพัวพันหลายปีทนให้เจ้าอยู่ข้างกายข้าในฐานะสหายเจ้ายังไม่พอใจอีกหรือชินจิวโจถือว่าข้าขอร้องเจ้าเลิกโชคข้าเสียทีเถอะนะเกิดอะไรขึ้นข้าปวดหัวเหลือเกินใช่แล้วต้องเป็นเช่นนี้ผิดปกติอะไรนะเจ้าเห็นหรือไม่เมื่อครูชินจิวโจตอนที่เห็นไปซีชิงแวบแรกในแววตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจและตกตะลึงแต่กลับไม่มีร่องรอยของความรักลึกซึ้งแม้แต่น้อยแม้กระทั่งตอนที่เริ่มพูดก็ยังดูห่างเหินเหมือนสหายทั่วไปแต่พอถูกไปซีชิงยั่วยุเข้าก็พลันทำท่าจะบินจะตายทำหน้าตาประจุกโสพอโลช่างน่าประหลาดยิ่งนักชินจิวโจรู้อยู่แก่ใจว่าไปซีชิงเห็นเขาเป็นแค่สุนัขตัวหนึ่งแต่ก็ยังรีบเสนอตัวไปเป็นสุนัขช่างน่าประหลาดยิ่งนักข้ารู้แล้วนางกำลังยั่วยุชินจิวโจชินจิวโจเป็นพวกสายเอ็มจริงแค่เดี๋ยวก่อนสายเอ็มคือสิ่งใดกันหากฝ่ามือนี้ฟาดลงบนใบหน้าของชินจิวโจเขาจะยอมยึดปึงจื้อเป็นผู้นำหรือไม่และเธอทูลให้ปึงจื้อเป็นใหญ่สำเร็จแล้วชินจิวโจเจ้าอย่ามาวอแวข้าอีกเลยข้าจะเป็นหรือตายก็ไม่เกี่ยวกับเจ้าเหตุใดจู่ๆพวกเขาก็เป็นเช่นนี้ไปชิงเดี๋ยวชินเจ้าลงมาปึงจื้อมีเรื่องจะคุยกับเจ้าเดี๋ยวชินรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างไม่ได้ผลตกผิดข้างเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่เจ้ารู้สึกคึกเขิมขึ้นมาบ้างเลยไหมอยากจะยอมสวามิภักดิเทพเท้าปึงจื้อช่วยปึงจื้อขยายดินแดนยอมชิลูลาบสร้างมหาอำนาจรวบรวมใต้หลาเป็นหนึ่งมีสำเร็จแล้วชินจิวโจเป็นพวกชอบให้ทำรุนแรงนี่เองข้ารู้ว่าแค่ตบทีเดียวก็สำเร็จแล้วข้าจะเสียเวลาไปทำไมนักเขียนต้นฉบับก็เห็นข้าเป็นคนนอกเกินไปแล้วปากแข็งจริงๆนี่บอกปืนจื้ออ่ะนอกจากองค์คักเยา400 นายทหารประจำจวน 1,000 นายในเมืองหลวงและนักรบพลีชีพ 4,000 นายที่ชานเมืองเจ้ายังซ่อนกำลังคนไว้ที่ไหนอีกแล้วป้ายคำสั่งเคลื่อนทัพอยู่ที่ไหนขอแค่รู้ไพ่ในมือของเขาทั้งหมดการสร้างมหาอำนาจก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมอย่างแรกก็นำทัพไปกวาดล้างชนไทจื้อฆ่าพระเอกชิงนางเอกจุยเฟินบอกอะไรเจ้าไปไม่น้อยเลยสินะชินจิวโจเจ้าฟังที่ข้าพูดอยู่หรือไม่น้องหญิงรอข้าด้วยรอข้าด้วยชินจิวโจไอที่ขนาดนี้กลับไม่บีบไอเด็กนอกคอกนี้ให้ตายชินจิวโจเจ้ากล้าเมินข้าหรือนี่มันที่สาธารณะนะสี่ชิงขออภัยข้ามีเรื่องด่วนเรื่องที่รับฝากเจ้าไว้ข้าจะชิงราชาองค์การคืนมาให้เจ้าน่าไม่อายสิ้นดีนี่ปลอนโต้แย่ฉินอ๋องตั้งแต่ในวังใช่แล้วฉินอ๋อไม่แม้แต่จะชายตาแลสุดท้ายเพราะนางโต้แย่ไม่เลิกถึงจำต้องบอกว่าจะเอาราชองค์การคืนให้นางฉินอ๋องวิ่งหนีเล่ากับหนีลูกระบาดอีกนิดเดียวก็จะสำเร็จแล้วต้องรีบลงมือฆ่าไอเด็กนอกคอกนี้โดยเร็วนับแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณหวังจะสอนพวกเจ้าอ่านหนังสือ
หากคนไร้เมตตาจะมีจารีตไว้ใหญ่หากคนไร้เมตตาจะมีดนตรีไว้ใหญ่หากคนไร้เมตตาจะมีจารีตไว้ใหญ่หากคนไร้เมตตาจะมีดนตรีไว้ใหญ่ผู้มีเมตตาธรรมปรารถนาให้ตนเองตั้งมั่นก็ย่อมช่วยให้ผู้อื่นตั้งมั่นปรารถนาให้ตนเองบรรลุก็ย่อมช่วยให้ผู้อื่นบรรลุ ผู้มีเมตตาธรรมปรารถนาให้ตนเองตั้งมั่นก็ย่อมช่วยให้ผู้อื่นบรรลุท่านอ๋องแต่ก่อนรังเกียจคำพูดจอมปลอมพวกนี้ที่สุดผู้ใดกล้าพูดเรื่องทำดีมีเมตตากับเขาแค่กระดูกหักถือว่าเบาคนเหล่านี้นะพอโตขึ้นก็มักจะกลายเป็นคนที่ตัวเองเกลียดที่สุดจริงๆ อันใดเล่าคือเมตตาคงจื้อกล่าวว่ารักผู้อื่นหมายถึงปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยดีรักและปกป้องผู้อื่นจงเมตตาต่อผู้อื่นรักและเอ็นดูผู้อื่นหยุดทำไมเกือบจะหลับได้อยู่แล้วเชียวไม่รู้จักความเอาเสียเลย ก่อนที่เปิ้ลหวังจะกลับมาผู้ใดที่แก้มันออกได้จะประทานรางวัลเป็นทองคำ100 ตำลึงน้องหญิงกุมคลังสมบัติของจวนโอ๋งไว้แล้วยายต้องสนใจทองเพียง100 ตำลึงด้วยแต่ยุงจะตัวเล็กแต่ก็เป็นเนื้อบ้างอาจยังไม่ปล่อยทองคำ100 ตำลึงของเปิ่นจื้ออีกเป้าหมายของเขาคือล้วนๆระวังท่านหญิงน้อยถึงกับทำให้ท่านอ๋องยอมเอาตัวเข้าแลกเพื่อช่วยชีวิตยอดเยี่ยมยิ่งนักนี่สิถึงจะเรียกว่าโหดเยี่ยมไร้ปราณีตัวร้ายที่อำมหิตกระหายเลือดเจ้าออกมาได้อย่างไรกุญแจนี่ข้าปลดออกแล้วได้ยินข้างนอกมีเสียงดังก็เลยออกมาดูเรื่องสนุกเองเมื่อคู่ฉิงจิวโจปกป้องเปิ่นจื้อไว้เจ้าบาดเจ็บเสด็จพี่ท่านเลือดออกไม่ใช่เลือดของเปิ้ลหวังแค่พวกกระโจกไม่คู่ควรจะทำให้ข้าบาดเจ็บได้หรอกพูดมาใครส่งพวกเจ้ามาข้าไม่พูดเปิ้ลหวังจะทำให้เจ้าอยากอยู่ก็ไม่ได้อยู่อยากตายก็ไม่ได้ตายเซียวจิงหรือว่าไทจื่อจิ๋วเหตุใดจึงเป็นเจ้าท่านอ๋องมิได้ส่งเจ้าไปคุ้มครองผู้หญิงยงอันโหหรอกหรือข้าน้อยยอมตายดีกว่าถูกนางปีศาจนั้นสั่งการให้ลงมือกับท่านหญิงน้อยแต่นางกลับวางยาพิษทุกพี่น้องยังจับตัวญาติสนิทของพวกเราไปข้าน้อยจนปัญญาจริงๆนางปีศาจอะไรพูดมาให้ชัดเจนคือหูหญิงหยงอันโหนางบังคับให้พวกเรามาเลวไหลสิ้นดีใช้คนที่ท่านอ๋องส่งไปคุ้มครองนางมาลอบสังหารท่านหญิงน้อยเป็นไปไม่ได้ถึงนางจะเข้าแต่ใจก็ไม่น่าจะใจคอขู่เทียมเพียงนี้เปิ้ลหวังไม่เชื่อโยนเขาเข้าคุกหลวงสอบสวนอย่างเข้มงวดพระยาค่ะมาถึงขั้นนี้แล้วเหตุใดท่านอ๋องยังเข้าข้างหูหญิงยงอันหัวอีกท่านอ๋องท่านจะไม่แก้แค้นให้ท่านหญิงน้อยจริงๆหรือพ่ายะค่ะจุยเฟิงเจ้าอย่าได้สร้างความลำบากใจให้เสี่ยวชิงท่านอ๋องเปิ้ลหวังจะสืบหาผู้บงการที่แท้จริงให้กระจ่างเสี่ยวชิงเจ้าไม่จำเป็นต้องฝืนใจไม่ว่าเจ้าจะเลือกปกป้องใครข้าก็รักเจ้าละเด็กโอมืออายุ6 ขวบไม่รู้อะไรเลยยังกล้าพูดว่าหลักอีกเรื่องนี้สุดที่จะทนได้เทียนนี้ต้องชำระน้องหญิงจะส่งคนไปฆ่าหูหญิงยงอันโหวหรือโง่จัดการสตรีในเรื่องหลังคนเดียวจะไปสนุกอะไรจับจูต้องจับที่หัวหน้าจะลงมือก็ต้องเล่นงานไทจื้อก่อนคนไทจื้อถึงจะเป็นการตัด
ผู้หนุนหลังและแขนขาของกลุ่มตัวเอกอย่างแท้จริง เจ้าอยากหรือไม่ที่จะขายไทจื่อทิ้งไปค้าขายไทจื่ออาจารย์กล่าวว่ามันทิดย่อมรู้ว่าสิ่งใดควรกระทำสิ่งใดไม่ควรกระทำ หัวโบราณหรือเจ้าอยากจะทนดูไทจื้อกับพวกใกล้หัวนอนปลายเท้าที่อยู่ข้างกายเขาในอนาคตมากุดฉีเจ้ากับท่านแม่ของเจ้าใช้อำนาจบาดใหญ่หรือเปิ่นกงถูกพระสนมเฟิงนางอสรพิษนั้นทำร้ายจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดโชคดีที่เสด็จพี่ใหญ่ของเจ้าสละชีวิตช่วยไว้วันหน้าเจ้าต้องยึดมั่นในตัวเสด็จพี่ของเจ้าปกป้องเสด็จพี่ใหญ่ของเจ้าเข้าใจหรือไม่น้องหญิงอยากทำสิ่งใดพี่ก็จะทุ่มเทชีวิตช่วยเจ้ามีความคิดอ่านเช่นนี้สมแล้วที่เป็นลูกชายที่ดีที่สู้สอนมาเวลาทำงานให้เรียกตามตำแหน่งพืชพันธุ์น่ะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้เรียกข้าว่าท่านอ๋องท่านหญิงน้อยเกลี้ยกล่อมองค์ชายหกมาเป็นพวกได้ด้วยตอนนี้พวกเราต้องคิดแผนการลุกว่าจะขายองค์ไทจื้อทิ้งยังไงท่านหญิงน้อยไทจื้อเสด็จไปไหนมาไหนมีการคุ้มกันแน่นหนาเข้าใกล้ได้ยากนี่ไม่ใช่ปัญหาเพียงแต่ต้องอาศัยการวางแผนและจัดเตรียมการอย่างรอบคอบอีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันเกิดของท่านราชครูหวังข้างบ้านไทจื้อต้องเสด็จไปร่วมงานด้วยพระองค์เองแน่นอนท่านราชครูหวังขุนนางใหญ่ในราชสำนักล้วนต้องไปราชครูหวังเป็นพระอาจารย์ของพระราชนัดดาองค์โตและองค์หญิงสู้ขังมีสถานะสูงส่งท่านอ๋องตามเบาะแสของโอ้จิ๋วเราสืบได้ว่าคนที่ไล่ฆ่าเวนอี้และสกัดจดหมายของเวนอี้คือผู้หญิงยงอันโหวทำไมกันจะเป็นชิงไปได้อย่างไรที่นี่เองทุกคนตามสบายสบายวิจถีแรงกับยาสลบเตรียมพร้อมแล้วขอรับแต่พระราชนัดดาเจ้าเล่ห์เหลากับลิงเฝ้าไทจื่อไม่ห่างกายกลยุทธ์ของเจ้าเป็นอย่างไรบ้างพอจะจัดการเขาได้หรือไม่โอกาสชนะแค่3 ส่วนต่างกันขนาดนั้นเชียวหรือเขาใช้พลังลมปราณแค่3 ส่วนพี่ชายก็ได้ทำบุญครบ7 วันในวันพรุ่งนี้เจ้าคนไร้ประโยชน์ท่านอ๋อดูเหมือนท่านหญิงน้อยจะชิดไม่ซื่อกับไทจื้ออีกแล้วพะยะค่ะนางมี3 หัว 6 แขนหรือยังไรถึงกับจะพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินได้เชียวหรืออย่างมากก็คงเหมือนงานเลี้ยงวันประสูติองค์หญิงใหญ่ในข้าวก่อนทำให้องค์ไทจื้อต้องขายหน้าจนหมดสิ้นแต่ว่าปล่อยให้นางเล่นไปเถอะหากฟ้าถล่มลงมาเปิ้นหวังจะรับไว้ให้นางเองเสด็จพ่อรอไปก่อนเถอะเจ้าตัวน้อยในที่สุดก็ตกมาอยู่ในกำมือของข้าแล้วเจ้าจะทำอะไรเปิ่นจื้อจะให้โอกาสเจ้าได้ร้องขอความช่วยเหลือสักครั้งร้องสิคราวนี้ต่อให้เจ้าร้องจนคอแตกก็ไม่มีใครมาช่วยเจ้าได้ใครจะขายคุณชายน้อยหรือ1,000 ตำลึงสินค้าของเจ้าดูไม่ค่อยจะสดใหม่เลยนะ 1,000 ตำลึงมากเกินไปอย่างมากก็500 ตำลึง 2,000 ตำลึงดูสารรูปเอาแต่กินเอาแต่นอนนี่สิข้าแค่มองประหลาดเดียวก็รู้ว่าเป็นพวกดูดีแต่ไรน้ำยาอ่อนแอสิ้นดี600 ตำลึงมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว 3,000 ตำลึงไม่ได้ดูหน้าตาอ่อนแอบูเปียของเขาสิก็มีแต่ใบหน้านี่แหละที่พอจะเรียกแขกได้700 ตำลึงเจ้าออกไปถามดูสิว่ามีที่ไหนให้ราคาสูงขนาดนี้บ้าง 4,000 ตำลึงนี่ยังจะเหิมเกิมอีกหรือข้าให้ขายเจ้ามากไปหรือไงคิดว่าไข่ในหินหรือยังไงไม่รู้สภาพน่าสมเพชของมันเลยว่าคู่ควรกับ 4,000 ตำลึงหรือไม่ถุยเราคือองค์ไทจื้อแห่งตำหนักบุรพา 5,000 ตำลึงตกลงหากถูกขายไปโหนนางลมเช่นนี้เรื่องนี้จะกลายเป็นมลทินที่ไม่อาจลบล้างได้เงินหมดเจ้าต้องหาเงินมาคืนข้าเป็น2 เท่า
เกิดจากรากเหง้าเดียวกันเขาพูดว่าอะไรนะเหมือนจะบอกว่าแล้วจะได้เห็นดีกันเขากำลังด่าท่านไม่ใช่ความโกรธของศัตรูความกลัวและกลิ่นหอมของความสิ้นหวังคือสารอาหารชั้นเลิศบนเส้นทางสู่ความสำเร็จของเปิ่นจื้อกลับมาแย่แล้วท่านหญิงน้อยฝ่าบาทมีรับสั่งให้ท่านเข้าวังพญาค่ะเช่นนั้นพวกเจ้าก็ขายไทจือไปตอนนี้สถานการณ์ข้างนอกเป็นอย่างไรบ้างเมื่อครู่มีคุณชายตระกูลซุงซักดิหลายท่านไปที่หอชิงเฟิงได้พบกับองค์ไทจือที่ถูกแขวนป้ายพอดีภาพนั้นน่าอดสู้อย่างยิ่งยังมีคนไม่ดูตาม้าตาเรือนำเรื่องนี้ไปลือกันทั่วตอนนี้ข้างโลกลือกันไปทั่วว่าไทจือชมชาวบุรุษเพศโปรดชินเวินหลวนหากคิดจะมีชีวิตทั่วโลกรวมใต้หลาก็อย่าได้ยอมรับเรื่องที่ขายไทจื้ออุนเยอะจังรูปนอกโคกไร้อย่างอายเจ้ายังกล้ามาอีกหรือเสด็จพ่อท่านฉินอ๋องทำเช่นนี้หมายความว่าอย่างไรคิดจะฆ่าปิดปากเสด็จพ่อของข้าต่อหน้าเสด็จปู่หรือเปิ้นหวังจะย้ำอีกครั้งเปิ้นหวังไม่ตีเด็กเล็กหากฝากของนามถอยขึ้นไปนักก็คงทำได้เพียงทำลายบิดามารดาของนางเสด็จพ่อของข้าถูกวนล้วนขายไปหอนางลมหรือว่าข้าจะล้างแค้นให้เสด็จพ่อก็ไม่ได้หรือเสด็จปู่ทูลขอเสด็จปู่โปรดให้ความเป็นธรรมกับเสด็จพ่อของข้าด้วยลงโทษเว้นหลวนอย่างหนักหลวนไทจื้อหวังว่าเจ้าขายเขามีเรื่องเช่นนี้จริงหรือไม่การถูกขายไปของคณิกาก็น่าอับอายพอแล้วยังจะบอกทุกคนว่าถูกเด็ก6 ขวบขายไปอีกอย่าว่าแต่หลวนๆจะมีความสามารถนี้หรือไม่ต่อให้มีจริงๆไทจื้อไร้ความสามารถถึงเพียงนี้สู้สละราชสมบัติให้ผู้มีความสามารถเสียแต่เนิ่นๆไม่ดีกว่าหรือหลวนไม่มีความสามารถเช่นนั้นจริงๆแต่หากมีคนหนุนหลังก็พูดได้ยากเสด็จพ่อของข้าเปี่ยมด้วยเมตตากรุณาไม่ช่วยระแวงพี่น้องหรือลูกหลานของตนเองใช่แล้วเปิ่นจื้อข้าก็คิดเช่นนั้นข้าชอบเสด็จปู่ย่อมต้องชอบโอรสของเสด็จปู่ด้วยจึงไม่เคยระแวงตำหนักบูรพาเลยข้าไม่ทำร้ายใครแต่กลับมีคนคิดจะทำร้ายข้าการฆ่าสองพ่อลูกเราให้ตายมีประโยชน์อันใดต่อพวกเจ้าหรือวันนี้ยามเว่ย3 เคอเจ้าอยู่ที่ใดยามเว่ย3 คืออะไรเหรอใส่ร้ายป้ายสีเด็กน้อยที่ไม่รู้ยี่โหหนออีเหน่เช่นนี้ตำหนักบุรพาทำเรื่องเช่นนี้ได้ลงคอหรือเวทหลวนใช้ยาสลายเส้นเอ็นทำให้องครักษ์เงาสลบไปข้างกายยังมีองค์ชาย6อยู่กับจุยเฟิงแห่งจวนฉินอ๋ององครักษ์เงาแห่งตำหนักบุรพาทุกคนเป็นพยานได้พวกเขามัดตัวลูกไปที่หอคณิกาขายไปเป็นเงิน 5,000 ตำลึงทูลฟาบาทกระหม่อมเห็นว่าองครักษ์เงาแห่งตำหนักบุรพาล้วนเป็นคนสนิทของไทจือวาจาของพวกเขาจึงเชื่อถือไม่ได้ส่วนคนที่รับตัวองค์ไทจือที่หอคณิกาแห่งนั้นหอชิงเฟิงเป็นกิจการของเสนาบดีช่วยอวีแห่งกรมคลังเสนาบดีช่วยอวีผู้นี้เรียกได้ว่าเป็นคนสนิทขององค์ไทจือพยานบุคคลจากหอชิงเฟิงก็เชื่อถือไม่ได้เช่นกันตราบใดที่เป็นผู้ที่คุ้นเคยกับสถานการณ์ในราชสำนักก็คงจะไม่นำกงไทจื้อไปขายให้กับคนของตนเองชินจิวโจช่างเป็นแผนการที่เลี้ยวฉลามและอำมหิตนักกลับมาตลบหลังข้าเสียได้ข้าพลาดไปแล้วผู้ชายลำบากลำบนจับตัวองค์ไทจือไปขายให้กับพวกพ้องของเขาเองนางตกใจกลัวแล้วอย่างไรเสียนางก็เป็นเพียงเด็กอายุ6 ขวบไหนเลยจะเคยพบเจอสถานการณ์เช่นนี้ยังต้องฝืนทนเพื่อตนเองและพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้บิดาเสด็จพ่อรู้ไม่จำเป็นต้องเอาความบริสุทธิ์ของตนเองไปใส่ความนางขอเสด็จพ่อโปรดสืบสวนให้ถึงที่สุดพอเร็วนางเพิ่งจะ6 ขวบนางจะโกหกเป็นได้อย่างไรต่อให้เจ้าจะกล่าวหาผู้อื่นก็ควรมีขอบเขตบ้างจะไม่คิดถึงความรักใครปองดองในหมู่พี่น้องกลับมากล่าวหาเด็กน้อยอายุ6 ขวบการกระทำของเจ้าไม่คู่ควรกับตำหนักบุรพาและตั้งแต่นี้เป็นต้นไปปลดเจ้าออกจากตำแหน่งไทจือ เส
สด็จพ่อบทลงโทษนี้หนักเกินไปพะยะค่ะ ลูกถูกใส่ร้ายพะยะค่ะนับแต่ลูกได้รับตำแหน่งไทจือก็ทำงานอย่างขยันขันแข็งมาด้วยตลอดหลายปีมานี้เจ้าส่งคนทิพย์กลับไป事情นั้นอย่างไรเพื่อวางแผนใส่ร้ายเสด็จพี่ใหญ่ของเจ้าเพียงปลดออกจากตำแหน่งไทจือช่างไม่สะสมกับความเจ็บช้ำที่ชินจูจูได้รับมาตลอดหลายปีนี้บังอาจมายุ่งกับคนของเปิ่นจื้อลูกนอกของฉันต่ำไปไกลซะท่านหญิงระวังท่านหญิงระวังหาที่ตายเหรอไม่นางเป็นนางที่ยั่วโมโหข้าก่อนข้าแค่จะขู่นางเท่านั้นขู่เลยใช้มีดจ่อหน้าอกเด็กขู่นี่นะหรือคือการขู่ฝ่าบาทพระราชนันทองค์ตู่ก่อเหตุต่อหน้าพระพักขอฝ่าบาทส่งลงอาญาอย่างหนักพะยะค่ะเสด็จพ่อขอทรงเห็นแก่ความเป็นสายเลือดเดียวกันขอทรงเห็นแก่พระมารดาของหม่อมฉันด้วยเถิดพะยะค่ะผู้ป้าก็เพราะเราเห็นแก่สายเลือดมากเกินไปจึงตามใจพวกเจ้าจนเหิมเกริมเช่นนี้นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปทอดถอนสายสกุลไทจือลีพิโยศักดิ์ลีเชื้อพระวงศ์ทั้งหมดลดขั้นเป็นสามัญชนกักบริเวณไว้ที่สุสานหลวงพระสนงเฟิงอบรมบุตรไม่ดีส่งตัวเขาต้องดักยิงเช่นนี้สิแผนเนื้อเจ็บของข้าก็ไม่สูญเปล่าชวนยงอันโวจะถูกยึดทรัพย์แล้วเจ้ายังจะไปหาไปซีชิงอีกหรือเปิ้นหวังมีเรื่องต้องถามสีชิงต่อหน้านางวางแผนทำลายเจ้าหลักฐานก็มัดตัวแน่นหนาเจ้ายังมีอะไรต้องถามอีกหูยินรีบหนีไปเถิดไทจือลบเลี้ยงไพพุนส่งคุกคิดตะบัดกับท่านหูฟาบาททรงพระพิโรจน์นักหากพวกเราไม่ไปตอนนี้ก็จะไม่ทันแล้วข้าเพียรพยายามมาหลายปีก็เพื่อรอให้พี่ชายขึ้นคงลาทำภารกิจให้สำเร็จเป็นเพราะเจ้าดิโนโคกนั่นที่ทำลายแผนข้าพี่โจท่านมาช่วยข้างั้นหรือตอบปืนหวังมาใช่เจ้าหรือไม่ที่ไล่ฆ่าเวินอี้กับแม่ของนางรวมถึงข้อกล่าวหาต่างๆที่ใส่ร้ายเราตลอดหลายปีมานี้ทั้งหมดเป็นฝีมือเจ้าใช่หรือไม่ใช่แล้วอย่างไรเล่าสุดท้ายท่านก็ยังราคาจนไม่สนที่ชอบชั่วดีเจ้าไม่ใช่นางวิตวาเสียงแข็งกร้าวเช่นเจ้ายิ่งไม่มีทางทำให้หน้าดุร้ายน่ากลัวเช่นนี้จะใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ท่านจะตัดสินชินจิวโจท่านเป็นอะไรไปเป็นระบบของผู้ฆ่ามิตินางกำลังบังคับควบคุมชินจิวโจฉินจิวโจพาชิงวนหลวนซะเดี๋ยวนี้บังอาจชินจิวโจเจ้าคิดจะทำอะไรชินจิวโจเจ้าดูให้ดีๆว่าเป็นชื่อคือใครรออะไรอยู่ฆ่านางซะฆ่านางแค่เสียนั่นซะค
ขอเพียงฉิงจิวโจคอยหนุนวาสนานางเอกของข้าก็จะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้เจ้ามู่หรือไรเหตุใดเจ้าไม่ฆ่าข้ากระบี่โหเบิ้นหวังจะไม่เล็งไปที่เจ้าเปิ่นจื้อดูออกแล้ว เจ้าช่างกตัญญูและภักดีต่อเปิ่นจื้อยิ่งนักเปิ่นจื้อจะทุ่มเทสุดกำลังพาเจ้ารวบรวมใต้หลาจี้หยกขยับแล้วเจ้าว่าอะไรนะนางยังไม่ตายในเสี้ยววินาทีสุดท้ายไปสีชิงใช้แต้มทั้งหมดของนางจิตสำนึกของนางหลบหนีไปยังร่างอื่นแล้วจะวางใจเถอะนางกลายเป็นขอทานไปแล้วจะต่ำต้อยดั่งธุลีดินไม่มีวันได้พองาขึ้นมาอีกเดิมทีนางก็มีชะตาดาวอัปมงคลที่ยากจนข้นแขนข้าถึงได้เลือกนางให้ทะลุมิติเข้ามาในหนังสือเพื่อให้ควบคุมได้ง่ายทะลุมิติที่แท้แล้วพระเอกนางเอกคือใครกันก็คือเสด็จพ่อของเจ้าก็ไปซีชิงตัวจริงพูดต่อสิตามเนื้อเรื่องเดิมไอซีชิงเคยช่วยชีวิตฉิงจิวโจไว้ในวัยเยาว์หลังจากทั้งสองจำกันได้ก็เริ่มต้นเส้นทางความสำเร็จสุดท้ายก็กำจัดอุปสรรคทั้งปวงสองป่าชองบลังเปิดสักการะแห่งความรุ่งเรืองแต่ไปซีชิงตัวจริงถูกวิญญาณเร่ร่อนจากต่างโลกสังหารถูกสวมรอยไปนานแล้วฉิงจิวโจไปตายซะคนที่ช่วยเปิ้นหวังไว้ในวัยเยาว์ตายไปแล้วท่านองค์ไม่เคยเป็นพวกครั้งรักเป็นนางปีศาจนั่นที่ใช้ชื่อของคุณหนูไปมาควบคุมท่านองค์หลายปีมานี้ท่านองค์ลำบากเกินไปแล้วแต่ทำไมไปซีชิงตัวปลอมไม่คบหากับชิงจิวโจโดยตรงแต่กลับใช้วิธีอ้อมค้อมแล้วเลือกเซี่ยวจริงล่ะตาเพิ่งจะเห็นฉินจิ๋วโจยอมตายแต่ไม่ยอมฆ่าเจ้าพลังใจของเขาแข็งแกร่งเกินไปข้าไม่อาจดูซับโชคชะตาของเขาได้จึงได้สนับสนุนตัวละครสมทบชายเสี่ยวจิงขึ้นมาแทนเจ้าอยากผูกมัดกับข้าหรือไม่ข้าให้ตำแหน่งสูงสุดแก่เจ้าได้อำนาจทั่วหลาพยศสนับสนุนสิ่งที่เจ้าต้องการข้าล้วนให้เจ้าได้ไม่ต้องการหากยังหาร่างสถิตไม่ได้ข้าคงจบสิ้นแต่ว่าเปิ่นจื้อคิดออกแล้วถือโอกาสที่จะทำให้เจ้ามีชีวิตรอดเจ้าอยากเป็นนายชันแห่งหมื่นระบบหรือไม่เปิ่นจื้อช่วยเจ้าได้เจ้าก็รู้แม้แต่วิถีสวรรค์ก็ทำอะไรเปิ่นจื้อไม่ได้เปิ่นจื้อมีความสามารถพอที่จะช่วยให้เจ้าสมปรารถนาอำนาจตำแหน่งเปิ่นจื้อให้เจ้าได้ทั้งสิ้นเพียงแค่เจ้ายอมสวรรค์ในภักดีต่อเปิ่นจื้ออย่างจริงใจฉินเวินหลวนบังอาจเปิ่นจื้อเป็นผู้ช่วยชีวิตเจ้านะช่วยด้วยเวินหลวนเจ้าอย่าหนีนะท่านพ่อบ้านหยุดเดี๋ยวนี้นะจะได้รู้ว่าใครเป็นพ่อข้าจะอยู่ข้างกายเจ้าเสมอเสด็จพ่อท่านช่างดีเหลือเกินเวินหลวนระวังดาบของปืนหวังจะไม่มีวันหันเข้าหาเจ้าช่วยด้วยรับบัญชาสวรรค์โอรสสวรรค์มีราชองค์การก้งหญิงเฉินอันมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด
เปี่ยมด้วยเมตตา มีคุณสมบัติเพียบพร้อมทั้งสิ้นซึ่งแต่งตั้งให้เป็นองค์รัชทายาทหญิงสถิตณตำหนักบูรพาเพื่อสร้างความมั่นคงให้แก่รากฐานของแผ่นดิน องค์ชายใหญ่ทิ้งจิ๋วโจเป็นผู้สำเร็จราชการจบราชองค์การ บัดนี้ยุครุ่งเรืองแห่งต้าโจเปิ่นจื้อจะเป็นผู้พลิกฝาความแผ่นดินเอง ล้วนๆอนาคตของต้าเจ้าแห่งนี้เสด็จปู่ขอมอบให้เจ้าดูแลนะ คุณนางทั้งหลายลุกขึ้นได้ เหล่าข้าพระพุทธเจ้าถวายบังคมฝ่าบาท ฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นปีขอให้องค์รัชทายาทหญิงทรงพระเจริญพันปี